लेखै भन सुर्के खै लेखै चौबन्दीमा पुनेको सुर्के खै लेखै मानी पैसानी गर्छु गरे बेमानी नखोज हैन्यौ रामा नखोज हैन्यौ नखोज हैन्यौ रामा नखोज हैन्यौ สวัสดีค่ะฮาเลลูยาสวัสดีเทวดาประจำตัวทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่เพจ The Angel Spiritual Online นะคะสำหรับวันนี้วันที่27 เดือน 4 2020 นะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ภายในตัวของพวกเราทุกคนนะคะแล้วเกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะคะในส่วนไหนขององค์ประกอบในร่างกายของเรานะและแน่นอนเลยนะคะการเดินทางเข้าสู่มิติที่5นะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญต่อดวงวิญญาณ1ดวงหรือไม่ค่ะค่ำคืนนี้ขออนุญาตถ่ายทอดเป็นวิทยาทานโดยครูปุ้ยค่ะครูผู้เชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5ค่ะมากกว่า100ชีวิตค่ะส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยสวัสดีเทวดาประจำตัวค่ะสวัสดีครูประจำจิตประจำวิญญาณทั้งหลายนะสวัสดีผู้ที่มีหัวใจแห่งความตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยนะค่ำคืนนี้ข้าพเจ้าค่ะสาวน้อยร้อยล้านเป็นครูมอนิเตอร์ค่ะในห้องเรียน The Angel Spiritual นะจ๊ะยินดีต้อนรับนักเรียน The Angel Spiritual ทุกรุ่นด้วยนะและแน่นอนเลยยินดีต้อนรับนักเรียน The Angel Spiritual รุ่น27ค่ะเชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5นะคะส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ค่ะและค่ำคืนนี้นะพวกเราทุกคนพร้อมที่จะเริ่มนะการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ภายในตัวเราเองหรือยังนะคะแล้วการเข้าสู่มิติที่5เนี่ยมีความจำเป็นต่อระดับของดวงจิตและวิญญาณหรือไม่นะและประการสำคัญเลยผู้ที่นะคะยังไม่ได้เข้าสู่มิติที่5กับผู้ที่เข้าสู่มิติที่5แล้วเนี่ย2อย่างเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ว้าวคำถามนี้ทรงพลังมากๆเลยนะส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้ในใจที่ยิ่งใหญ่เลยให้เทวดาและนางฟ้าทุกคนค่ะมีความสุขในค่ำคืนนี้นะกับครูปุ้ยแม่ครูน้อยนะคะ40 นาทีในห้องเรียน The Angel Spiritual ค่ะพร้อมแล้ว7 6 5 4 3 2 และ 1สวัสดีค่ะฮาเลลูยาสวัสดีเทวดาประจำตัวทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนักรบแห่งแสงสว่างทั่วโลกนะคะสู่เพจนะคะ The Angel Spiritual Online ค่ะแล้ววันนี้นะคะขออนุญาตส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะเรานะต้องการที่อยากจะรู้กันมากๆเลยครูขาโอ้หนูเริ่มตื่นเต้นมากๆเลยนะคะทำอย่างไรถึงอยากจะให้สกิดนะให้จิตวิญญาณของคนข้างๆได้ตื่นมาหนูบ้างนะคะอยากจะบอกให้คนในใกล้ตัวว่ามีเวลามีโอกาสแล้วนะควรที่จะกลับเข้าไปหานะคะมิติพลังงานในตัวเรากันเถอะนะและค่ำคืนนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในตัวเราทุกๆคนนะคะซึ่งดวงวิญญาณทุกๆดวงนี่แหละพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมๆกันทั่วโลกนะคะแล้วเปลี่ยนจากจุดไหนล่ะจุดไหนในตัวเราที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วนะคะเราจะมีวิธีการเข้าถึงในกระบวนการมิติที่5เนี่ยได้อย่างไรนะคะการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานต่างๆเนี่ยมีความสำคัญนะคะในตัวเราหรือไม่แล้วเมื่อพลังงานในตัวของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรนะคะที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะอะไรที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะค่ำคืนนี้ขออนุญาตถ่ายทอดเป็นวิทยาทานโดยครูปุ้ยนะคะแม่ครูน้อยในห้องเรียน The Angel Spiritual ค่ะเอาล่ะก่อนที่เราจะไปเข้าห้องเรียนพร้อมกันนะคะขออนุญาตทักทายอย่างเป็นทางการอีกสักครู่หนึ่งก่อนนะค่ำคืนนี้ข้าวโพดคั่วนะคะสาวน้อยร้อยล้านเป็นครูมอนิเตอร์ในห้องเรียน The Angel Spiritual นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดเชิญออกไปนะคะชมออนไลน์ตอนนี้แล้วก็ที่ชมผ่านทางช่อง YouTube Channel ด้วยนะคะสวัสดีคุณเล็กวัตสิทธิ์ด้วยนะคะคุณติ๊กนะคะคุณติ๊กกัญจนานะคะแล้วก็อีก9ท่านกำลังชมคุณอยู่นะคะสวัสดีพี่เตือนใจด้วยนะโจนะคะมนัสวีแล้วก็คุณปันสกิจค่ะสวัสดีพี่น้อยนะคะคุณจิราพรคุณกัญจะ นิดนะคะสวัสดีคุณเอกด้วยสวัสดีพี่นัทไพยันเทพสื่อสามภูมินะคะสวัสดีแอมลี่ด้วยค่ะสวัสดีพี่พิมพ์วรัญญาเปลี่ยนรูปแล้วน่ารักมากๆเลยสวัสดีคุณวัชรินด้วยนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนกำลังชมพร้อมกันอยู่นะคะแล้วก็คุณอิ๋วแฮปปี้นิวเวลเลตด้วยนะคะสวัสดีคุณขยูนด้วยสวัสดีคุณวันกาลวีนะคะสวัสดีพี่พิมพ์วิวนะคะซอด้วยแล้วก็คุณนิทัศน์วิมลใสด้วยนะคะคุณนิทัศน์วิมลใสคุ้นๆนะคะ
ไม่ค่อยได้เข้ามาทักทายในเพจน่าจะนานแล้วหรือว่าไม่เคยโชว์ไม่แน่ใจแต่คุ้นๆมากๆเลยสวัสดีนะคะคุณนพรัตน์ด้วยนะคะคุณสมชายแล้วก็คุณนิ่มนพเก้าไทยแลนด์นะคะสวัสดีคุณสิริพรคุยเพียรภูมิด้วยนะคะคุณบุญมีนะเพชรมณีมหาเศรษฐีนักเรียนเดอะแองเจิลจะไปช่วยนะคะรุ่น21จากประเทศเกาหลีใต้นะคะสวัสดีคุณวัชรินด้วยสวัสดีคุณมานิวันด้วยนะคะแล้วก็คุณธนัทบรรเจิดเชิดชูว้าวนะคะน่ารักมากๆเลยสวัสดีพี่ประไทยทิพย์ด้วยค่ะสวัสดีหวีตวงรัตน์ด้วยนะคะคุณอินทุออนแล้วก็คุณพัทธิตา CP แล้วก็ชื่อโยวลีมาลติด้วยนะคะสวัสดีเจ๊ติ๋มสะพานใหม่นะโจนะคะสวัสดีทางกัมพูชาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นภาษากัมพูชาด้วยแล้วก็สบายดีนะจากสปปลาวนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะสู่เพจ The Angel Spiritual Online พร้อมกันค่ำคืนนี้ทั่วโลกค่ะแล้วก็สวัสดีนะคะชาวเหนือทุกคนเลยนะคะพี่น้องคนเหนือนะคะทุกภาคของเรานะในประเทศของเรานั่นเองสวัสดีทุกท่านแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียน The Angel Spiritual นะคะสวัสดีคุณสันโดษโดยสันดานอิสระและนานะดีไซน์ละค่ะชื่อเท่ดีนะคะสวัสดีคุณอินุออนด้วยนะสวัสดีพี่อรพินด้วยคุณอัครเดชนะคะแล้วก็เทลลิงกูรูนะคะสวัสดีคุณเล็กด้วยพระจันทร์เดือนธันวานะคะพี่หญิงของเรานะทิ้งทองค่ะนะคะสวัสดีพี่เล็กสุดสุขค่ะคุณเทพบูรพานะคะสวัสดีคุณพรสิริด้วยทองสิริแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะชมกันตอนนี้สวัสดีพี่พิมพ์ VOR แล้วนะคะคุณเกสุดาโอ้โหเยอะมากเลยครูทักไม่ทันเลยสวัสดีพี่หนุ่ยแสงละวีด้วยนะคะสวัสดีพี่ป้อมจันทวีและพี่เตือนใจคืนผลด้วยมี2เตือนใจมาแล้วนะคะสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีเก๋ด้วยคุณแหม่มเพชรศรีค่ะสวัสดีคุณขวัญชนกทองราชด้วยนะคะโอ้ยสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีพี่นิติพี่นิดเดียวด้วยทุกท่านเลยค่ะสวัสดีพี่นานะคุณแซคบลูนะคะทุกคนเลยเยอะมากเลยค่ะสวัสดีคุณวิชุดาด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะทักไม่หมดเลยเยอะมากๆเลยสวัสดีคุณสรัญญาด้วยโหเยอะค่ะสวัสดีคุณใหม่ด้วยนะคะทุกท่านเลยผู้ที่มีหัวใจแห่งความตื่นรู้ฮาเลลูยาสวัสดีเทวดาประจำตัวนะคะแล้วก็100ลูกตาที่ชมพร้อมกันตอนนี้นะคะสวัสดีอาจารย์ณดีพิคเนศพยากรณ์ด้วยนะคะแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะโหเรียกได้ว่านะในห้องเรียนเดอะแองเจิลจะไปช่วยนี้นะคะเป็นจุดศูนย์รวมแรงดึงดูดทางด้านจิตวิญญาณของครูรู้หลายๆศาสตร์หลายๆแขนงเลยนะคะยินดีต้อนรับพร้อมกันนะคะแล้วก็ชาวแสงนะชัดสตาร์ซีดเนี่ยเขาบอกหนึ่งในนักพยากรณ์ก็ดีหรือว่าหนึ่งในนักโค้ชหรือให้ความรู้แรงบันดาลใจเนี่ยเหล่านี้ถ้าเกิดพูดถึงมิติของแสงนะเขาเรียกว่าเป็นสตาร์ซีดนะคะเป็นหนึ่งนะกับการที่ได้รับมอบหมายนะคะจากจักรวาลคำว่าจักรวาลไม่ได้ส่งมาจากฟ้าปั๊บนะคะจากพรสวรรค์นะคะจากระบบของตัวเองในกระบวนการจิตวิญญาณสวัสดีคุณแม็กซ์ด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีคุณพงษ์ตะวันนะคะพี่นิติพี่นิดเดียวและทุกท่านนะคะไปละครูขออนุญาตเข้าห้องเรียนสักครู่หนึ่งก่อนนะก่อนที่เราจะกลับมาทักทายกันอีกอย่างเป็นทางการท่านใดที่ไม่ได้ทักทายขอประทานอภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดเชิญออกไปขอเวลาให้กับครูสัก 40-50 นาทีนะคะก่อนที่เราจะไปหลับฝันดีในค่ำคืนนี้กันนะคะเอาละแน่นอนเลยนะก่อนที่เราจะมีโอกาสได้รู้จักกระบวนการในพลังงานของตัวเรานะคะยินดีต้อนรับนะคะครูทั้งหลายนะคะยินดีต้อนรับผู้เชี่ยวชาญทุกๆด้านทุกแขนงเลยนะคะที่ชมออนไลน์พร้อมกันในห้องเรียน The Angel จะไปช่วยครูเชื่อเหนือสิ่งอื่นใดละนะคะไม่น้อยกว่านั้นคือพลังงานในกฎของกระบวนการจิตใต้สำนึกนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สะสมในเรื่องของวาสนาเก่ากุศลเก่าของตัวเรานะคะที่ซ่อนอยู่ในนั้นนะคะแล้วถ้าเกิดเราเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยความลับของกระบวนการจิตใต้สำนึกเนี่ยนะครูจะบอกให้กับอาจารย์ทั้งหลายที่ชมอยู่ตอนนี้รวมถึงนักโค้ชแล้วก็นักให้แรงบันดาลใจด้วยนะคะไม่จำเป็นไม่ต้องไปใช้อะไรมันมากนะคะในกระบวนการจิตใต้สำนึกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ถ้าเราใช้จิตสำนึกปัจจุบันนะคะกระบวนการจิตใต้สำนึกต่างๆมันจะปรากฏในบางอย่างออกมาเองดังนั้นหากเรารู้ในกฎของเรื่องราวมิติพลังงานนะคะเรารู้ตัวเองแล้วเจาะเข้าไปถึงในกระบวนการจิตใต้สำนึกได้แล้วรู้ว่าทุกดวงวิญญาณทุกดวงเนี่ยนะคะนอกจากเราจะเป็นดวงวิญญาณดวงเก่าที่มาจากธาตุรู้อยู่แล้วก็ถูกรู้ปัจจุบันด้วยอวิชชานะคะแล้วเรายังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของกายแสงนะคะอัตมันปรมันหรือตัวตนที่สูงเกินกว่าตัวเราหรือแม้แต่กระทั่งไฮเซลฟ์หรือว่าคำนี้ฮิตมากเลยไลท์วอล์กเกอร์ก็ยังดีนะคะเรามีความถนัดแล้วก็มีชื่อเรียกในสิ่งนี้หลายอย่างถ้าในเรื่องของการปฏิบัติเขาก็จะเรียกว่ามีตัวรู้ตัวมรรคนะคะหรือขั้นตอนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกระทั่งเราจะมีโอกาสเข้าสู่มิติพลังงานเหล่านี้ได้นะคะเราจึงจะคลายความสงสัยทุกเรื่องราวเลยที่เกิดขึ้นในหัวใจและจิตวิญญาณของตัวเรานะคะสวัสดีคุณนัททิวินด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเราจะสามารถขจัดความสงสัยต่างๆในตัวเราทุกอย่างเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งนะคะการที่หลายๆคนที่ได้มีพรสวรรค์เก่านะคะในเรื่องของสัญชาตญาณแล้วก็ญาณปัญญาของเดิมของตัวเองและเราเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้เปิดต่อมิติในตัวเราเองนะคะวันนี้คำถามถามครูว่าครูขานะคะ
คนที่ไม่เข้าถึงมิติที่5เนี่ยกับคนที่เข้าถึงมิติที่5แล้วเนี่ยสองคนเนี้ยแตกต่างกันหรือเปล่านะถ้าตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่เชื่อมต่อมิติที่5เราจะรู้เลยว่าเปลี่ยนแปลงอย่างหนักแน่นอนเลยนะคะกระทั่งคนที่มีสภาวะอาการที่สับสนมิตินะตั้งแต่เข้าใจไปว่าตัวเขาเองมีองค์เทพมีองค์ญาณบารมีแล้วก็ถือขันครองขันมาหลายปีดีดักแล้วก็ชีวิตนี่แทนที่จะมีเทพเจ้าสิงสถิตดูแลแล้วน่าจะสวยงามสว่างไสวมากยิ่งขึ้นกลับกลายเป็นว่าชีวิตลงดิ่งมากกว่าเดิมนะคะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับขันหรือไม่ได้เกี่ยวกับเทพเจ้าแต่เกี่ยวกับรหัสของความกลัวที่ไม่ถูกเคลียร์แลนซ์นะคะในกระบวนการพลังงานในตัวของตัวเราเองจึงทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ยนะคะได้รับการสั่นสะเทือนจากตัวเราเองข้างในแต่คราวนี้พอเราพูดถึงระบบของพลังงานหลายๆคนนะคะต้องการที่อยากจะรู้จักนะตัวเราอยากจะรู้จักกายแสงกายในนะคะหรือว่าสภาวะแบบถามมีคนทักหนูว่าหนูมีองค์นะคะจะมีใครสักคนหนึ่งสามารถบอกเราได้ไหมนะคะว่ายานบารมีของเราเนี่ยเป็นใครนะคะมาจากไหนแล้วคืออะไรกันแน่นะคะที่ครูมีโอกาสได้เชื่อมต่อสนามพลังงานต่อมิติเข้าสู่มิติที่5เชื่อมโยงสนามพลังงานครูยังไม่เคยนะคะเห็นท่านใดนะคะมีเหมือนกันนะคะแต่พอไล่สนามพลังงานไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในวงจรนั่นก็คือน้อยคนน้อยครั้งที่จะเป็นชื่อของบรรดาของเทพต่างๆเนี่ยที่เราได้ยินนะในสากลจักรวาลนี่แหละว่าจะเป็นองค์แม่องค์พ่อหรือองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่เราอ้างกันไว้นะคะว่าเรามีในสิ่งนั้นพอตรวจสอบเนี่ยในมิติทางพลังงานจริงๆแล้วนะแล้วไล่สนามพลังงานวงจรจิตล่ะนะคะแทบจะไม่มีรหัสสัญญาใดๆนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทวยเทพเหล่านั้นเลยนะสิ่งนี้ทำให้มนุษย์1คนที่ไม่เข้าใจกลไกของมิติพลังงานในตัวเราเองนะคะแล้วก็อาจจะเกิดความสับสนว่าที่ผ่านมาเรามีอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างที่อยู่กับเราหรือแม้แต่กระทั่งมีเจ้ากรรมมีนายเวรหรือแม้แต่กระทั่งมีบุญบาปกรรมมีอะไรต่อมีอะไรที่มันอีลุงตุงนางเป็นคำว่าความเครียดหรือว่าความสับสนหรือว่าการแสวงหาการหลุดพ้นหาทางออกอะไรต่างๆนานาที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้นะคะหากเราเข้าใจกลไกของอีกภาคหนึ่งในตัวเรานะคะเขาเรียกว่าเราเป็นมนุษย์2มิติเป็นมนุษย์คู่ขนานนะเป็นมนุษย์2มิติคือคู่ขนานมิติ1คือมิติทางกายภาพนะก็คือว่าสิ่งที่จับต้องได้ทุกอย่างสวัสดีพี่รดาศรีตระกูลด้วยแล้วก็พี่สุชายานะคะแล้วก็พี่สิภัยด้วยนะทุกท่านเลยสวัสดีคุณเมียนด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีคุณสวัสดิ์ฉิมวิเศษด้วยสวัสดีพี่น้องทางกัมพูชาด้วยแล้วก็สวัสดีทางสปป.ลาวด้วยนะคะส่งความสุขจากหัวใจที่ตื่นรู้และก็ยิ่งใหญ่นะคะไปพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้นะคะแน่นอนเลยนะก่อนที่เราจะเข้าใจในสภาวะพลังงานในตัวเรามันจะเกิดการสับสนหลายๆอย่างมากนะแล้วเราอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งช่วยบอกเราหน่อยว่าเฮ้ยเรามีองค์ญาณบารมีที่อยู่ข้างในเนี่ยอะไรนะคะแล้วเมื่อไหร่ล่ะองค์บารมีจะสามารถออกมาเนี่ยโปรดญาติได้จะออกมาสามารถออกมารับแขกได้นะคะเราถ้าเกิดเรายังไม่เข้าใจในกฎกระบวนการของพลังงานในตัวเราเองเนี่ยเราจะเกิดการสับสนนะคะและประการสำคัญเลยจะสร้างรหัสบุรพกรรมนะคะโดยการอ้างชื่อบรรดาเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆซึ่งตรวจเข้าไปในกระบวนการพลังงานของตัวเรานะคะทุกคนมีรูปธรรมทางจิตวิญญาณที่คอยดูแลนะคะดวงวิญญาณดวงนี้มาอยู่แล้วเขาเรียกเป็นพี่เลี้ยงนะคะกับดวงวิญญาณดวงนี้มาอยู่แล้วนะคะเพื่อให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตตามพันธสัญญาของตัวเราเองเนี่ยให้จบสิ้นซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการที่คนคนหนึ่งจะเข้าถึงมิติของจิตวิญญาณได้หรือแม้แต่กระทั่งการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของมิติที่5นะคะหรือว่ามิติซ้อนทับเป็นเรื่องที่อะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับการอธิบายมากๆเลยเพราะว่าเรื่องของมิติที่5นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณรวมถึงเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคลื่นกลไกสนามพลังงานต่างๆที่ไม่มีร่างกายในการจับจองดังนั้นหากเราไม่เข้าใจในสิ่งนี้นะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าถึงในสิ่งนี้ได้บางครั้งบางคราอาจจะทำให้เราสับสนมิตินะคะแล้วประการสำคัญเลยอาจจะผิดเพี้ยนระบบในจุดกระบวนการใดกระบวนการหนึ่งเขาเรียกว่าติดอยู่ในขอบสนามพลังงานนะคะถ้าเราศึกษากายศึกษาจิตตัวเราได้เราจะรู้ว่าในระดับของนะคะมนุษย์1คนมี2มิติด้วยกันนะคะและเราเป็นมิติคู่ขนานมิติที่เป็นของปลอมเลยคือมิติทางกายภาพนะคือมิติทางกายภาพทุกอย่างจับต้องได้คือร่างกาย32ประการนี่แหละเนี่ยในพวกนี้คือมิติกายภาพเป็นของปลอมแต่มิติที่เป็นของจริงที่เราจำเป็นจะต้องศึกษาที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้และที่เราจำเป็นจะต้องเข้าถึงในสิ่งนี้ให้ได้คือมิติทางพลังงานนะคือมิติทางพลังงานคือมิติเกี่ยวกับจิตวิญญาณในตัวเรานะคะถ้าหากมนุษย์1คนไม่สามารถเข้าสู่นะมิติที่5ได้นะเขาจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวงจรสนามพลังงานในตัวเขาเองได้ดังนั้นการเข้าสู่ถึงมิติที่5ได้เนี่ยนะคะมีด้วยกันอยู่2ลักษณะใหญ่ๆนะ2ลักษณะใหญ่ๆเลยที่สามารถแท
งเข้าไปในกระบวนการจิตใต้สำนึกของตัวเองถึงระดับการสั่นสะเทือนนะคะดังนั้นมิติที่5นี้เป็นมิติของจิตวิญญาณจะไม่สามารถปรุงแต่งนะหรือว่าใช้ปรีชาญาณจากการเรียนรู้และก็เอามานั่งทำกันว่าเธอเข้าถึงมิติที่5นะเธอเข้าถึงมิติที่5แล้วเอา1 2 3 4 5หรือแม้แต่กระทั่งยิ้มหวานอะไรพวกนี้เราไม่สามารถปั้นแต่งนะมิติที่5นี้มาได้นะคะเพราะมิติที่5เป็นมิติพลังงานที่อยู่ในกระบวนการญาณปัญญานะคะซ่อนอยู่ในจิตใจของมนุษย์ทุกๆคนนั่นเองหากเราย้อนกลับไปเนี่ยเวลาเราได้ยินเราอาจจะได้ยินเกี่ยวกับ NLP หรือว่าพลังงานจิตใต้สำนึกหรือว่าอะไรต่างๆนานาแต่ถ้ากระบวนการทางปฏิบัติเนี่ยเขาจะเรียกว่าการฝึกจิตนะคะการฝึกจิตการเรียนศึกษาจิตวิญญาณหรือธรรมะเนี่ยฮะจึงทำให้เราเกิดความสับสนในตัวเราเองว่าตกลงเนี่ยนะถ้าเราต้องการฝึกจิตบางทีมันก็ยังมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับปมต่างๆนานาเกิดขึ้นและเราจะแก้ตัวไหนดีนะคะจึงทำให้เราเนี่ยไม่สามารถรู้และเข้าถึงกระบวนการทางพลังงานในตัวเราได้หากมนุษย์1คนไม่สามารถต่อมิติเข้าไปเจอมิติที่5ซึ่งเป็นมิติจิตวิญญาณของตัวเองได้นะคะโครงสร้างการทำงานหรือรหัสบุรพกรรมนั้นจะยังไม่เปลี่ยนไปในสภาวะของดวงวิญญาณดวงนั้นก็ยังจะเกิดมาเหมือนเดิมในการเข้าไปวนเวียนว่ายตายเกิดในภูมิ31ภูมินะฮะในการเดินท่องในสังสารวัฏนี่แหละเพราะว่าก็ยังติดอยู่ในความไม่รู้นะหรือแม้แต่กระทั่งอวิชชาต่างๆนานาด้วยและประการสำคัญเลยเราเป็นนะคนบ้านๆดังนั้นคนบ้านๆอย่างเราที่หาเช้ากินค่ำนะคะมีครอบครัวมีชีวิตประจำวันที่จะต้องมีภาระหนี้สินในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างเลยนะเราจะเป็นมนุษย์นะที่ต้องการหลุดพ้นได้อย่างไรหากเรายังเคลียร์เรื่องราวต่างๆนานาในชีวิตประจำวันของเราไม่ลงรอยเลยนะดังนั้นถ้าเกิดสมมติปัจจุบันของเราเนี่ยเรายังมีเรื่องอะไรที่มันเป็นบ่วงนะเรื่องอะไรที่เราไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ดวงวิญญาณดวงนี้ไม่สามารถเดินทางสู่การหลุดพ้นได้อย่างแน่นอนนะดังนั้นหากเราจะเริ่มบ่มเพาะนะคะดวงวิญญาณของตัวเรานะคะเพื่อเข้าสู่ในกระบวนการจิตวิญญาณของตัวเองให้ได้เราจะต้องเริ่มนะคะตั้งแต่วันนี้เลยนะคะและแน่นอนเราจะได้รู้ว่าเมื่อมีโอกาสเข้าสู่ในจิตวิญญาณนะคะวิธีการเข้าถึงในจิตวิญญาณเนี้ยมีกี่แบบกี่อย่างนะคะหลักๆเลยเนี่ยการเข้าสู่กระบวนการจิตวิญญาณเนี่ยต้องนะแทงเข้าไปในกระบวนการจิตใต้สำนึกของเขาไม่ใช่เอาเข็มแทงนะคะสามารถต้องแทงเข้าไปในกระบวนการจิตใต้สำนึกของผู้นั้นเพื่อเข้าไปลื้อระบบบางสิ่งบางอย่างนะคะไปลื้อบางเรื่องราวนะคะแต่ว่าไม่ใช่การหลับแล้วก็นั่งนึกกันนะว่าเราเห็นอะไรบ้างนะคะซึ่งมันเป็นรายละเอียดของ laboratory เรียกว่ารายละเอียดของ lab ละกันนะคะให้เราเข้าถึงในกระบวนการมิติพลังงานเรานะคะเกิดจากการนะคะสั่นสะเทือนนะอันดับแรกเลยเกิดจากการสั่นสะเทือนเราสามารถสั่นสะเทือนระดับสูงนะคะเพื่อเข้าสู่กระบวนการในมิติที่5แล้วก็ไล่สนามพลังงานวงจรจิตต่อไปเพื่อจะเจอนะคะลักษณะรูปธรรมของจิตวิญญาณในตัวเรานะดังนั้นเมื่อมีการเชื่อมโยงสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5เนี่ยประสบการณ์ที่ครูเคยเจอมาก็จะมีลักษณะเหมือนอ้างชื่อสมอ้างนะคะของบรรดาเทพรูปเคารพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่อมีอะไรไปเยอะมากนะคะพอไล่เข้าไปในวงจรสนามพลังงานแล้วเนี่ยกลับไม่มีในสิ่งนั้นอยู่เลยนะกลับไม่มีในสิ่งนั้นอยู่ในมิติพลังงานเหล่านั้นนะคะจึงทำให้ผู้นั้นเนี่ยคลายความสงสัยในกระบวนการความคิดของตัวเขาเองตลอดเวลาว่าเฮ้ยที่ผ่านมาที่เราเข้าใจว่าเรามียานบารมีที่เป็นชื่อเทพเหล่านั้นอันที่จริงแล้วไม่ใช่เลยแต่กับตรงกันข้ามเรากลับมีรูปธรรมทางจิตวิญญาณที่เขานะดูแลดวงวิญญาณของเราดวงนี้เป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูแลเราตลอดเวลาถ้าทางด้านของ NLP นะคะการโปรแกรมในจิตใต้สำนึกของเราเขาจะบอกว่าเรามี Little Childเด็กตัวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองเราก็พยายามเค้นหลับตาเพื่อจะหาลิตเติ้ลชายต่างๆที่ซ่อนอยู่ในกระบวนการจิตวิญญาณของตัวเรานะอันนี้ลักษณะของNLP หรือว่าลักษณะของจิตใต้สำนึกก็เหมือนกันเขาก็จะบอกว่าเรามีอีกเสียงหนึ่งที่อยู่ในตัวเราเสียงเล็กๆเสียงเงาสะท้อนต่างๆที่เขาร้องไห้นะคะเมื่อเราเปิดม่านฉากเนี่ยในร่างกายของตัวเรานะคะแล้วแกะเข้าไปในอัตตาตัวตนของตัวเองเราจะเจอเด็กเล็กๆที่ร้องไห้อยู่ตรงนั้นเสมอซึ่งเด็กเล็กๆที่ร้องไห้อยู่ตรงนั้นเสมอนะก็คือลักษณะตัวเราในตัวเราที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองนะนั่นก็คือลักษณะของดวงจิตดวงวิญญาณนั่นแหละนะคะที่มันเกิดความทุกข์ต่างๆนานาจากสิ่งที่เราทำร้ายตัวเองนะคะสิ่งที่เราไม่ให้อภัยตนเองสิ่งที่เราโกรธเกลียดอิจฉาริษยาต่างๆนะคะรวมถึงจิตวิญญาณของตัวเราพยายามที่จะช่วยเหลือดวงวิญญาณดวงนี้อย่างไรก็ไม่สามารถช่วยได้เนื่องจากว่าแรงสั่นสะเทือนในระดับของกระบวนการพลังงานในตัวเรา low vibration คือคลื่นสนามพลังงานต่ำนะดังนั้นคลื่นสนามพลังงานต่ำมีอะไรบ้างเริ่มตั้งแต่โลภเลย
นะคะความโลภใช้กฎของแรงดึงดูดไม่ได้อยู่แล้วเพราะกฎของแรงดึงดูดนะคะเป็นกฎที่ทำงานอย่างต่อเนื่องทุกวันกฎนี้ไม่เปิดและปิดนะเป็นกฎที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาถ้าเราจะต้องการทำอะไรเราต้องเป็นผู้ให้นี่คือกฎของจักรวาลนะต้องเป็นผู้ให้และจะได้รับในสิ่งนั้นแล้วกฎของแรงดึงดูดเนี่ยนะคะไม่สามารถตอบสนองได้ผ่านทางความคิดที่โลภคิดที่อยากจะรวยคิดอยากได้เงินคิดอยากได้บ้านเพราะว่ากฎนี้รับแล้วก็แอบสอบนะคะกับกระบวนการพลังงานในตัวมนุษย์ผ่านทางด้านความรู้สึกเท่านั้นทางด้านความรู้สึกแปลว่าเราจะต้องรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งเพราะว่าความรู้สึกเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณแต่ความรู้แต่อยากความต้องการเนี่ยเป็นความอยากได้ในสมองของเรานะดังนั้นขึ้นกระบวนการภายในตัวเราเองหรือกฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยมันทำงานผ่านทางความรู้สึกดังนั้นเราจะต้องรู้สึกดีกับอะไรบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นไอ้กฎเนี้ยจึงจะใช้ได้เพราะอะไรครูจึงเปิดเผยลักษณะของพลังงานของแรงดึงดูดนะคะเพื่อที่จะให้เราไม่สับสนตัวเองที่จะต้องไปนั่งหลับตาแล้วนั่งเนรมิตนะแล้วงัดเข้ามาในกระบวนการภูเขาใต้ทะเลในจิตใต้สำนึกของตัวเรามาแล้วเอามาเฮ้ยฉันจะได้บ้านได้รถได้พวกนี้เป็นวิปัสสนูกิเลสเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งในคลื่นสมองของเรานะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เราพยายามที่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นอยากซึ่งความอยากไม่ใช่กฎของจักรวาลความอยากไม่ใช่กฎของการปลดล็อกมิติพลังงานมนุษย์นะอันนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้นะเพราะว่าเราเนี่ยลืมไปแล้วก็หลงลืมไปว่าตัวฉันนี่หนาเป็นมนุษย์2มิติเป็นคน2โลกหนึ่งคือโลกร่างกายทางกายภาพแล้วโลก2คือโลกของจิตวิญญาณแล้วโลกของจิตวิญญาณนี้ดวงวิญญาณดวงนี้นะคือโลกของความจริงที่ว่าคือความจริงที่เราจะต้องเดินทางกันต่อไปไม่สิ้นสุดในสังสารวัฏหากใครเนี่ยศึกษาเกี่ยวกับศาสนาหรือว่าศึกษาเกี่ยวกับตัวเราเองมาบ้างแล้วเราจะรู้ได้เลยว่าทำไมเราต้องเดินทางมาเจอคนนี้ทำไมเราจะต้องมาเจอแบบนี้ทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดกับฉันซ้ำๆซากๆทำไมเหตุการณ์นี้จึงเกิดกับฉันแล้วอีกเนี่ยทำไมอะไรนักหนาทำไมกรรมเวรอะไรมานี่พวกนี้เป็นคำที่เราพูดกันติดปากหมดเลยนะคะสิ่งที่เราไม่รู้ว่าอะไรมันคือความจริงของเงื่อนงำหรือว่าต้นเหตุนะของเรื่องราวที่มันลิงก์มาเนี่ยถึงณปัจจุบันเวลานี้หากสมมุติว่าคุณไปแก้หรือว่าหาต้นตอของเรื่องราวต่างๆไม่พบมันก็จะยังพัวพันแบบนั้นไปเรื่อยๆครูถามคำเดียวว่าคุณเหนื่อยไหมถ้าคุณค่อนข้างเหนื่อยกับบางเรื่องในชีวิตของตัวเรานะคะค่อนข้างจะเหนื่อยเลยกับบางเรื่องในชีวิตของตัวเราคุณช่วยใส่หมายเลข5คุณหน่อยสิว่าค่อนข้างเหนื่อยเลยกับบางเรื่องที่แก้แล้วกลับมามัดอีกคิดว่าพันแก้ออกจากขาแล้วมัดคอที่จะแก้ออกจากคอแล้วมัดแขนที่จะแก้แขนแล้วมัดตานะคุณลองบอกสิว่าคุณเหนื่อยจังเลยกับเรื่องราวเหล่านี้ที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะถ้าคุณคิดว่าชีวิตของคุณเหนื่อยกับการที่แก้อะไรออกไม่ได้เลยนะแก้ไม่ได้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงคุณใส่หมายเลข5นะใส่หมายเลข5ไว้เพื่อเป็นการบอกกับตัวเราเองว่าเฮ้ยบางครั้งเนี่ยนะฉันน่ะจำเป็นนะจะต้องนะช่วยเหลือตัวเธอแล้วล่ะนะฉันคือร่างนะพี่แตนใส่หมายเลข5 4ตัวเลยคือเป็นการคอนเฟิร์มว่าชีวิตฉันเป็นหอยกาบกูโลกนะฮะพี่แตนนักเรียนเหล่านี้เป็นนักเรียนที่เชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5แล้วก็เป็นนักเรียนเรียนต่อเนื่องนะคะซึ่งมีปัญหามากเลยกับชีวิตของตัวเองนะคะถ้าเราพูดคำว่าปัญหาทุกคนมีหมดเลยแต่ว่าใครเนี่ยจะสามารถจับมือช่วยเหลือตัวเราได้ก่อนนั่นแหละนะคือผู้ที่ยังมียานปัญญาเก่าในตัวเองในกระบวนการพลังงานเหลืออยู่บ้างนะคะแล้วเราจะรู้อีกว่าวิธีการเข้าสู่มิติที่5นะคะขั้นที่ครูบอกนะก็คือการสั่นสะเทือนนะคะด้วยพลังงานระดับสูงนะแล้วก็การตัดสินใจที่จะเข้าสู่มิติที่5เท่านั้นนะคะเช่นแบบเฮ้ยมาเหอะมาเข้าเถอะนะไม่สามารถบอกได้และก็ไม่สามารถอัญเชิญเชื้อเชิญฮาเลลูยาอะไรได้ทั้งนั้นนะคะเพราะว่าการที่คน1คนจะอนุญาตตัวเองนะคะเปิดมิติที่5หรือเชื่อมโยงมิติที่5ล้วนต้องมาจากการสั่นสะเทือนในระดับของจิตวิญญาณของตัวเรานะครูขออนุญาตวาดกระดานชนวนนิดนึงนะคะเอาละนะคะจิตวิญญาณของตัวเราเองอยู่ไหนนะเราเอาภาพง่ายๆนี่แหละนะคะเพื่อให้เราเข้าใจในสิ่งที่ครูกำลังอธิบายอยู่นี้นะคะอันสีเขียวที่ครูเขียนอยู่นี้เรารู้อยู่แล้วนะคะจิต
นะจิตคือนิวเคลียสสภาวะบางเบานะเบามากเลยเป็นบวกสูงมากนะคะจิตนี่เป็นบวกสูงมากไม่สามารถวัดค่าพลังงานได้ถึงแม้ว่าจะเป็นบวกสูงแต่ก็สั่นสะเทือนตามทุกเรื่องราวที่วิญญาณกระทบกระเทือนได้อย่างง่ายๆนะอันต่อมาเลยสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณในตัวเราคือเป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูแลจิตดวงนี้นะคะเป็นพี่เลี้ยงที่คอยดูแลจิตดวงนี้ลักษณะมวลนะคะในการดูแลกระบวนการพลังงานอยู่20มิลลิกรัมนะคะ20มิลลิกรัมเมื่อเจอเรื่องราวหลายๆอย่างเข้ามากระทบกระเทือนผ่านจิตสำนึกตัวเราผ่านจิตใต้สำนึกลงมาจิตวิญญาณนี้นะคะถ้าเกิดเขาไม่สามารถช่วยเหลือร่างได้นะจิตวิญญาณนี้ถ้าเขาไม่สามารถช่วยเหลือร่างได้นะเราคิดอะไรอยู่และในสภาวะที่จิตใต้สำนึกกำลังจะเปิดหรือ SOS นะเขาจะส่งต่อระบบบางสิ่งบางอย่างออกไปสู่สรรพสิ่งหรือออกไปสู่จักรวาลอันนี้แหละที่เราชอบกันจักรวาลมันคืออะไรและตัวไหนในตัวเรามันออกไปต่อนะคะก็คือรูปธรรมทางจิตวิญญาณอันนี้นี่เองนะเป็นพี่ที่คอยดูแลจิตดวงนี้อยู่แล้วส่วนกระบวนการจิตใต้สำนึกนั้นนะคะเป็นลักษณะเหมือนเปลือกด้านนอกสุดเลยนะคะเป็นเปลือกด้านนอกสุดเป็นพาหนะของจิตเมื่อจิตต้องการจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะคะผ่านกระบวนการนะจิตวิญญาณในตัวเราแล้วส่งต่อไปที่จิตใต้สำนึกแล้วจิตใต้สำนึกไปหาพาไปนะคะเช่นเราอาจจะนั่งหลับตานะคะแล้วก็นึกว่าเราจะไปเชียงใหม่นึกไปเชียงรายนึกไปไหนต่อไหนก็แล้วแต่แล้วหลับตาปุ๊บมันเดินทางไปทันทีเลยมันไวมากเลยนะไวมากเลยความถี่ของมันเป็นแบบละเอียดเป็นปรมาณูนะคิดนิดเดียวมากเลยนะมวลของมันแค่หลับตาปุ๊บไปได้เลยเนี่ยบางทีเราฝึกจิตของตัวเราเองเวลาเรานั่งเนรมิตขึ้นไปสวรรค์ชั้นฟ้าอะไรเงี้ยนะมันไปได้ยังไงมันเกิดจากการเดินทางของจิตนะที่ไปพร้อมกับกระบวนการจิตใต้สำนึกในตัวเราแต่ถ้ากระบวนการจิตใต้สำนึกในตัวเราเนี่ยมันถูกเคลียร์หรือว่าดึงอาสวะกิเลสต่างๆออกหรือดึงขยะออกนะดึงขยะออกไม่ใช่ว่าไปพยายามที่จะดึงมันนะมันจะผุดขึ้นมาเองตามเวลาที่เราว่างๆเวลาที่เราว่างๆมันก็จะมีเรื่องทุกข์มั่งเรื่องเครียดมั่งนะที่มันจะผุดออกมาถ้ามันผุดออกมาเราก็มีหน้าที่ในการบอกกับตัวเราเองว่าโอเคเรื่องนี้ฉันจะเคลียร์มันแบบนี้ดังนั้นคนที่จะเคลียร์พลังงานจิตใต้สำนึกในตัวเราเองได้นะคะเราจะรู้ความลับในตัวเราเองทันทีว่ากระบวนการจิตใต้สำนึกนี้ไม่จำเป็นจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะเพราะว่ากระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ถึงแม้มันจะมีพลังมากอยู่ก็จริงถึงแม้มันจะมีมวลสนามพลังงานเยอะอยู่ก็จริงแล้วก็ไม่มีความคิดไม่มีสมองนะแล้วก็คิดอะไรเองไม่ได้ก็จริงเราไม่ควรจะเข้าไปกวนพลังงานนะในจิตใต้สำนึกเยอะนะคะเอาไว้เวลาฉุกเฉินนะเป็นเหมือนธนาคารแล้วก็เราเอาเงินเนี่ยไปฝากสะสมไว้ลักษณะแบบนั้นคือไม่จำเป็นก็คือไม่เบิกเลยไม่จำเป็นก็คือไม่เอาอะไรเลยจนกระทั่งมันเต็มแล้วมันจะมีพลังงานนะคะแต่สิ่งที่มันเป็นตัวขับเคลื่อนที่ค่อนข้างสำคัญในตัวเราก็คือจิตสำนึกปัจจุบันก็คือร่างกายของตัวเองนี่แหละอย่างเช่นทุกท่าน142ลูกตา149 180ลูกตาเนี่ยที่นั่งฟังในวันนี้นะคะคือเอาจิตสำนึกนั่งฟังเพื่อให้จิตใต้สำนึกเกิดการสะสมและก็เข้าใจแล้วส่งการสั่นสะเทือนไปต่อในกระบวนการจิตวิญญาณนะคะดังนั้นเราเนี่ยมีสภาวะอยู่2สภาวะคือ two wayสภาวะแรกเลยคือการรับรู้ข้อมูลเข้าสู่ข้างในกับสภาวะอีกอย่างหนึ่งข้อมูลข้างในออกสู่ข้างนอกนะคะเข้าข้อมูลข้างในออกสู่ข้างนอกนี่เป็นสภาวะ two way นะคะถ้าเราเข้าใจมิติกลไกพลังงานในตัวเราเองได้เราจะรู้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะและอะไรตัวไหนลักษณะแบบไหนในร่างกายของเราการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะในระบบนะตอนนี้โลกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงสนามพลังงานอย่างหนักนะคะ Mother Earth นะคะคือพระแม่ธรณีคือพื้นดินนะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเกิดขึ้นเราจะเจอสภาวะเหตุการณ์หลายๆอย่างตั้งแต่แผ่นดินไหวน้ำท่วมนะคะแล้วก็มาถึงโควิดนี่แหละนะโควิด -19 ถ้าในแง่ของการมองตาเปล่าเราอาจจะมองว่าเฮ้ยนะคะมันก็เป็นไปตามแบบนั้นแต่ถ้าในแง่ของพลังงานนะคะโลกของเราที่เราอยู่เนี่ยนะพื้นดินนี่เป็นพื้นดินของแม่ที่คอยอุ้มลูกๆทุกคนไว้นะคะพื้นดินแม่เป็นพื้นดินที่กว้างใหญ่เป็นพื้นดินที่ไม่เคยบ่นด่าอะไรไม่ว่าเราจะอย่างไรก็ตามนะเขาเรียกว่าพระแม่ธรณีเกิดการเปลี่ยนแปลงนะเกิดการยกสนามพลังงานในมิติสนามพลังงานของตัวเขานะคะมิติสนามพลังงานโลกมิติสนามพลังงานของจักรวาลทั้งหมดเลยนะจากแรงสั่นสะเทือนระดับสูงทำให้ธาตุดินในตัวของพวกเรานะทำให้ธาตุดินในตัวของพวกเราทุกคนและโดยเฉพาะด้านที่เป็นพลังงานด้านที่เป็นความสมดุลพลังงานถ้าเราศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองเราจะรู้ว่ามวลพลังงานในร่างกายของมนุษย์1คนนะมีสภาวะหญิงและชายนะคะหญิงและชายก็คือหญิงจะเป็นเหมือนพระจันทร์
ชายจะเป็นเหมือนดวงอาทิตย์นะคะหญิงนะคะและชายจะอยู่ในร่างของเราทุกคนถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็จะมีสภาวะอารมณ์ของหญิงถ้าเราเป็นสภาวะหญิงนะคะเราก็จะมีอารมณ์ของชายและณเวลานี้นะคะในร่างกายของผู้หญิงจะมีการสั่นสะเทือนในระดับของผู้ชายสูงมากนะคะคือระดับของดวงอาทิตย์ผู้หญิงจะมีความแข็งแกร่งและกล้าหาญในขณะเดียวกันผู้ชายนะคะก็จะมีการสั่นสะเทือนของพระจันทร์นะสูงมากดังนั้นผู้ชายก็จะเริ่มมีความอ่อนไหวในเรื่องของการเข้าใจจิตวิญญาณผู้หญิงก็จะมีความกล้าหาญที่จะเอาชนะเรื่องราวต่างๆได้นะคะดังนั้นมาเตอร์เอิร์ธของเรากำลังมีการสั่นสะเทือนการเปลี่ยนแปลงระดับสูงและพวกเราจะต้องยอมรับนะจะต้องยอมรับนะในยุคของการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่วินาทีอีก 3-4-5 เดือนนี้เป็นต้นไปนะพวกเราทุกคนจะเข้าสู่ยุคศรีวิไลนะยุคที่มันมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของมิติจิตวิญญาณได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมีความเข้าใจเกี่ยวกับการฝึกฝนนะคะองค์ความรู้อ่านคำสอนของอริยปราชญ์ครูบาอาจารย์ได้อย่างสว่างกระจ่างแจ้งได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่ายานปัญญาของมนุษย์ทุกๆคนนะในชั้นแนลของมิติของพลังงานเริ่มจะเปิดตัวของตัวเองออกมาแล้วนะคะเริ่มจะเปิดเผยตัวเองออกมาแล้วหลายๆคนเนี่ยเกิดคึกนะมีแรงบันดาลใจบ้างที่มีโอกาสได้ชมครูไลฟ์นะคะมีพรสวรรค์เก่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะมีองค์ความรู้มากมายที่อยากจะออกมาช่วยเหลือโลกของเราอยากจะมาแบ่งปันความรักให้กับทุกคนแต่เราปิดกั้นตัวเองไว้อยู่ที่บ้านได้เวลาค่ะเอาดวงวิญญาณของคุณที่มีแสงสว่างมากพอแล้วออกมานะคะออกมาช่วยเหลือโลกของเราสั่นสนามพลังงานสั่นสะเทือนด้านบวกในตัวเราเองให้ได้เยอะที่สุดนะคะจากจิตสำนึกช่วยให้โลกของเราเป็นโลกที่มีความสะอาดช่วยให้โลกของเราเป็นโลกที่นะคะมีจิตสำนึกที่ดีงามเพราะว่าดวงวิญญาณทุกๆดวงที่อยู่ในท้องของธรณีนี้ที่อยู่ในท้องของมัตเตอร์เอิร์ธนี้นะคะทุกๆดวงวิญญาณพวกเราเป็นจิตสำนึกของโลกถ้าเราช่วยกันคิดในแง่ดีและเรามีโอกาสได้เข้าถึงในกระบวนการจิตวิญญาณของเราได้เราจะรักคนที่อยู่ข้างหน้าเราแบบไม่มีเงื่อนไขเราจะรู้สึกว่าเรารักโลกของเราเราจะรู้สึกสำนึกรู้คุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้เราเกิดมานะคะบนโลกนี้นะคะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยพลังงานในแม่ธรณีนะคะจะทำให้เกิดนะคะการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเนี่ยของเราโดยอัตโนมัติทุกคนได้รับการเปลี่ยนแปลงกันหมดนะคะการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเราอยู่ในยุคของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะเราใช้พลังงานชายนะคะด้วยแรงสั่นสะเทือนนะคะอย่างกล้าหาญผู้หญิงเนี่ยจะมีความกล้าหาญเกิดขึ้นเข้าใจชีวิตของตนเองสามารถที่จะฝึกฝนทำอะไรได้ละนะคะในขณะเดียวกันผู้ชายก็จะเกิดการสั่นสะเทือนจากพระจันทร์มีหัวใจและจิตวิญญาณอ่อนนุ่มอย่างนักเรียนที่ชมไลฟ์หลายๆคนเนี่ยนะคะมีทั้งนักเรียนหญิงนักเรียนชายเยอะมากๆเลยฉันเริ่มแบบฉันเริ่มแบบแปลกๆกับตนเองทำไมฉันอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเองมากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าเราคุยกันในเรื่องของปรีชาญาณนะคะความคิดหรือว่าองค์ความรู้ครูเชื่อว่าเราจะนั่งฟังกันได้ไม่นานเพราะว่าแต่ละคนจะมีองค์ความรู้ที่นำมาเนี่ยเพิ่มเติมกันนะคะนั่นคือการใช้สมองฝั่งทางซีกซ้ายแต่ถ้าทุกคนคุยกันด้วยฝั่งของซีกขวาหรือฝั่งของจิตวิญญาณพวกเราจะคุยกันได้ทั้งคืนนะคะเพราะมิตินี้เป็นมิติเชื่อมโยงระหว่างครูกับคุณและคุณกับสรรพสิ่งนะดังนั้นเมื่อเราใช้สมองนะคะจากความคิดฝั่งซีกขวาจะทำให้เราเข้าใจศิลปะของชีวิตจะทำให้เราเข้าใจศิลปะของจิตวิญญาณและจะทำให้เราเข้าใจและขยายขอบเขตเนี่ยความกลัวความหวาดระแวงหรือแม้แต่กระทั่งความสงสัยต่างๆที่สมองของเราเนี่ยวันหนึ่งมันคิดไปไม่รู้เท่าไหร่วันหนึ่งมันสงสัยไม่รู้สักเท่าไหร่วันหนึ่งมันจดจำเรื่องราวอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะคะจะทำให้เราคลายความสงสัยคลายความกังวลนะคะแล้วเราจะฟังเรื่องของตัวเองคือเรื่องของการหาทางพัฒนาศักยภาพของเราหาทางที่จะรู้จักตัวเราเองหาทางที่จะดึงดวงวิญญาณของเราเนี่ยที่หลับไหลให้ตื่นรู้ณวันนี้นะเรามีหน้าที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงหลังจากนะคะสถานการณ์นี้ผ่านพ้นไปเหมือนกันทุกคนค่ะเราจะหลงรักเรื่องราวหลายๆอย่างมากยิ่งขึ้นเราจะมีความรู้สึกสำนึกรู้คุณนะคะโดยเฉพาะในลมหายใจของเรามากยิ่งขึ้นจิตของเราจะอ่อนนุ่มขึ้นเราจะละเอียดแล้วก็เราจะสามารถฟังนะคำสอนต่างๆเพื่อหาหนทางแห่งดวงวิญญาณนี้เพื่อเดินทางก้าวสู่สภาวะสุญญตาหรือบรมสุขที่เราต้องการนะดังนั้นการที่เราต้องการที่จะเดินทางกับบรมสุขหรือต้องการอะไรก็แล้วแต่นะที่เราวางนะ mind map ของตัวเราเองไว้ว่าเราจะไปถึงในสิ่งนั้นนะเราจะต้องแก้ไขเคลียร์เรื่องราวของตัวเราเองให้ได้ก่อน
ถ้าเรายังเคลียร์แก้ไขเรื่องราวของตัวเราเองไม่ได้นะคะต่อให้คำสอนจะเป็นสุดยอดคำสอนต่อให้ครูบาอาจารย์ท่านนั้นจะเป็นสุดยอดครูบาอาจารย์เราก็จะไม่มีทางไปถึงในเส้นทางของสุญญตาหรือบรมสุขนั้นได้เลยนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่รู้จักตัวเราไม่เข้าใจตัวเราว่าตัวเรามาจากไหนนะคะแล้วก็โลกมนุษย์และจักรวาล3สิ่งนี้สัมพันธ์กันแล้วเชื่อมโยงกันอย่างไรนะคะดังนั้นเราเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะภายในตัวเราเองอย่างแน่นอนแบบอัตโนมัตินะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่นะคะตั้งแต่ระดับ DNA ในตัวเราเลยนะคะในพลังงานของเราและจิตใต้สำนึกของตัวเราทุกคนค่ะเราจะมีการเปลี่ยนแปลงหมดนะคะระดับ DNA นะคะร่างกายละเอียดด้วยยืนเดินนั่งนอนถูกต้องนะคะมันมีสภาวะหลายๆอย่างเนาะในร่างกายของตัวเราดังนั้นนะร่างกายของตัวเราศึกษาแค่รู้นะคะเพราะว่ามันตายแน่นอนแต่โลกข้างในเนี่ยนะคะศึกษาต้องให้ละเอียดต้องให้แจ้งและก็ต้องให้ชัดนะคะเพราะว่าโลกข้างในเป็นโลกที่เดินทางไม่หยุดนิ่งนะแต่กายของเราเนี่ยนะแต่พวกตับไตไส้ปอดเนี่ยเดินทางหยุดนิ่งนะคะแล้วการศึกษาในร่างกายของตัวเราตรงนี้นะคะมันจะทวนกันถ้าเราศึกษาตัวร่างกายเยอะๆเลยมันจะพาลงไปสู่ความแก่นะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราศึกษาจิตวิญญาณของตัวเรามันจะเดินทางไปสู่การไม่เกิดนะดังนั้นการแก่กับการไม่เกิดเนี่ยเอาตรงไหนก่อนนะดังนั้นเราจะต้องหาค่านะไครทีเรียในตัวเราเองก่อนว่าเราเนี่ยเป็นใครกันแน่ฉันเนี่ยเป็นใครกันแน่นะคะถ้าหากคุณนิ่งได้มากพอและระดับพลังงานในดวงวิญญาณของคุณมีสูงมากพอคุณจะตอบคำถามให้กับตัวเองทันทีเลยไม่สงสัยว่าฉันคือสปิริชวล1 ดวงฉันคือจิตวิญญาณ1 ดวงที่เดินทางมาจากไหนก็ไม่รู้และฉันมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องราวเหล่านี้และแม้แต่กระทั่งนะเมื่อสักครู่ครูอ่านข้อความนะขอบคุณไลฟ์นะคะอยู่ๆก็เข้ามานะอยู่ๆก็แบบมาเจอวันนี้วันแรกขอบคุณที่มาเจอมันเกิดจากสภาวะใดนั่นเกิดจากสภาวะแรงสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณของเราทุกคนที่หลับไหลมาเนิ่นนานแล้วที่หลับไหลมาเนิ่นนานแล้วถึงแม้ว่าปัญญาในตัวเราที่เป็นปัญญายาณนะคะปรีชาญาณในตัวเราจากสมองเนี่ยนะคะมันอาจจะฟังไม่เข้าใจเพราะว่าสิ่งนี้คือมันลืมไปแล้วมันลืมตัวไปเองไปแล้วว่าคนเนี้ยเขาคือดวงวิญญาณ1 ดวงสมองมันลืมไปเลยแล้วมันอาจจะหาข้อแย้งด้วยว่ามั่วใช่เหรอฉันคือความงามนี่มันไปนั่นเลยนะคะเพราะว่าในกระบวนการสมองของตัวเราพยายามที่จะหาอะไรก็ช่างสร้างกรอบอัตราตัวตนในตัวของตัวเราเองแต่ในกลไกในพลังงานในตัวเรามันกำลังสั่นสะเทือนในสิ่งที่ครูกำลังบอกมันกำลังสั่นสะเทือนถึงความรู้สึกลึกๆที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปในกระบวนการจิตใต้สำนึกของคุณลึกลงไปในกระบวนการจิตวิญญาณของคุณมี1 สิ่งแน่นอนที่ซ่อนอยู่ในนั้นมี1 สิ่งแน่นอนที่เป็นเรื่องราวของตัวคุณและจะบอกเหตุผลไปว่าทำไมเขาจึงส่งดวงวิญญาณอย่างคุณเนี่ยนะมาเกิดอยู่บนโลกใบนี้เพราะอะไรเขาจึงส่งดวงวิญญาณของคุณ1 ดวงให้มาเจอเรื่องราวของความทุกข์ผิดหวังที่คุณหาทางออกหรือแทบจะป่วยกับเหตุการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้นะคะเหตุใดเขาจึงส่งคุณมานะคะให้เจอเหตุการณ์บางประการที่คุณไม่อยากจะได้รับมันซึ่งหากเราคิดแบบจิตมนุษย์แล้วเราไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าหากเราคิดด้วยจิตวิญญาณทุกเรื่องราวของดวงวิญญาณจะมี1 ประตูสำหรับทางออกของพวกเราทุกคนนะคะพลังงานเหล่านี้น่ะจะสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะในตัวเราเข้าไปสู่ตั้งแต่กระบวนการ DNA จิตสำนึกจิตใต้สำนึกในตัวเราจะมีความรู้สึกว่าเราตื่นไวเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นซึ่งสมัยก่อนกว่าจะตื่นคือเบลอว่าเฮ้ยฉันจะฟังสิ่งนี้รู้เรื่องหรือเปล่าแล้วดูแล้วมันเครียดจังเลยปวดหัวนะซึ่งแรกๆที่ครูเริ่มมีโอกาสได้มาไลฟ์นะคะเมื่อ2 ปีที่แล้วนักเรียนที่มาเริ่มฟังรู้สึกฟังครูแล้วปวดหัวเพราะว่าไม่เข้าใจเพราะว่ายังคิดตามอยู่นะจากสมองฝั่งทางซีกซ้ายแล้วพยายามจะหานะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันจะให้ตรงเนี่ยตามตัวเองแต่ถ้าเราฟังด้วยปล่อยให้ตัวเองฟังเรื่องที่ครูอธิบายไปเราจะได้ความเก็ตนะจากญาณปัญญาของตัวเราและสัญชาตญาณของตัวเราที่มีอยู่ทุกคนแล้วที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองนะคะพลังงานนะคะที่เปลี่ยนแปลงก็คือพลังงานมีอยู่สิ่งหนึ่งของพลังงานที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยตอบครูได้ไหมคะว่าพลังงานนี้คือพลังงานอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็น DNA นะกระบวนการเซลล์ต่างๆในตัวคุณนะจากการเปลี่ยนแปลงสนามพลังงานโลกเนี่ยหรือว่ามาเตอร์เอิร์ธเนี่ยนะคะพวกเราทุกคนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในวงจรหรือว่าธาตุดินในตัวเราเนี่ยนะคะอย่างเต็มที่เลยทุกคนอย่างอัตโนมัติแต่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่จะไม่เปลี่ยนแปลง
เมื่อเรามีการเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวเองทราบหรือไม่คะว่าคืออะไรพลังงานเดียวที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือพลังงานของหัวใจนะดังนั้นพลังงานของหัวใจจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นชายหรือหญิงนะคะไม่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะคะเราหนึ่งดวงที่อยู่ในนี้ร่างกายของครูอาจจะเป็นผู้หญิงแต่จิตใจของครูไม่มีทั้งผู้หญิงและก็ไม่มีทั้งผู้ชายซ่อนอยู่ในนั้นนะคะไม่มีหญิงไม่มีชายอะไรอยู่ในนั้นเลยนะคะร่างกายของครูเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะดูสวยสักเล็กน้อยนะถึงปานกลางและมากอยู่นะคะแต่ในหัวใจของครูเนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆมันไม่มีหญิงไม่มีชายซ่อนอยู่ในนั้นนะคะนี่คือในมิติของพลังงานที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือพลังงานเดียวที่จะไม่เปลี่ยนแปลงเลยคือพลังงานจากหัวใจของเราเองนะคะเรามีความสามารถนะคะในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อการก้าวสู่นะคะเรื่องราวที่ดีที่สุดในชีวิตของตัวเราเองนะคะดังนั้นหากเรารู้จักตัวเราเองอย่างดีและเรารู้เลยว่าเราได้เวลาถึงการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะแล้วจะเข้าสู่ในกระบวนการพลังงานเนี่ยนะมิติที่5เนี่ยเป็นเช่นไรดังนั้นบุคคลที่เข้าสู่มิติที่5และบุคคลที่เข้ายังไม่ถึงมิติที่5 2คนนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแน่นอนนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วมนุษย์ทุกรูปธรรมทางพลังงานเราอยู่ใน Channel นะคะของ Earth Ray นะคะมิติที่1 2 3เท่านั้นนะ1 2 3ก็คือมิติพอจะฟังและจบนะฟังแล้วก็จบฟังแล้วก็จดแล้วก็ท่องพรุ่งนี้แล้วก็ลืมท่องจดจำลืมท่องจดจำอยู่แบบนี้คือมิติ Channel 1 2 3นะคะถ้าเราอยู่ในมิติถ้าเราเข้าใจกับกฎของแสงนะจะอยู่ที่ประมาณ3มิติด้วยกันนะคะแต่มิติที่4และ5เนี่ยเป็นมิติที่เริ่มแง้มประตูนะคะให้กับมนุษย์ได้เข้าใจดวงวิญญาณของตนเองมากยิ่งขึ้นให้เข้าใจความสว่างของชีวิตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่สร้างค่าของอุปสรรคทางชีวิตนะที่สร้างค่าของเรื่องราวบางสิ่งบางประการให้กับตัวเราและเราเนี่ยนะยากต่อการหาคำตอบให้กับตนเองได้นะคะนั่นก็คือการยกสนามพลังงานของตนเองก้าวเข้าสู่มิติที่5และก็มีบางประการคือสามารถเข้าสู่มิติที่5แล้วแต่ยังไม่สามารถมีแรงสั่นสะเทือนมากพอนะที่จะเข้าไปใช้จิตสำนึกในมิติที่5ได้ยังใช้จิตสำนึกในมิติที่3อยู่นะนั่นก็คือใช้ความคิดแบบว่ายังมีความโกรธความเกลียดนะการตัดสินการเพ่งอยู่การไม่เข้าใจตนเองแล้วก็การแบบว่าไม่เข้าใจคนอื่นแล้วก็การอยู่ในโลกของคอมฟอร์ตโซนนะคะแล้วก็คิดว่าโลกใบนี้เป็นโลกของเราคือแม้แต่กระทั่งเข้าสู่มิติที่5แล้วแต่จิตสำนึกยังไม่เข้าไปด้วยนะคะดังนั้นบุคคลที่เข้าสู่มิติที่5แล้วจิตสำนึกจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อเข้าสู่มิติเหล่านั้นด้วยนะคะเพราะว่าจิตสำนึกเป็นเรื่องของกายเป็นเรื่องของกระบวนการคิดเป็นเรื่องของการสั่นสะเทือนในสิ่งที่เรารับรู้ดูเห็นและสัมผัสนะดังนั้นหากเราเข้าสู่มิติที่5แล้วแต่ในหัวของเรานะผมว่านะคะผมอยู่ในครูกำลังจะอ่านข้อความนี้ดีมากเลยนะคะขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะคะผมว่าผมอยู่ในมิติที่5แล้วครับเยี่ยมมากๆเลยนะคะถ้าเข้าสู่มิติที่5แล้วเนี่ยดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าจะสามารถตรวจสอบลักษณะของสภาแสงได้นะคะแล้วก็ผ่านเข้าไปในภาษาสากลจักรวาลนะคะเพื่อเชื่อมต่อมิตินะถ้าเกิดเข้าสู่มิติที่5แล้วเรียนรู้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยคุณอ่าน ELM เนี่ยน่าจะเป็นคนสุดยอดยิ่งใหญ่เก่งไกลสีม่วงมากๆเลยนะคะดังนั้นหากใครเนี่ยสามารถก้าวเข้าไปสู่มิติที่5แล้วนะตรวจสอบทางด้านพลังงานแล้วนะแล้วก็เดินทางนะคะสู่การเรียนรู้ได้อย่างเป็นสเต็ปนะคะจะทำให้เราก้าวเข้าไปสู่สิ่งที่สูงสุดเลยก็คือการเป็นหนึ่งเดียวนะคะหากเราเข้าสู่มิติที่5แล้วแต่ยังหลงมาอยู่ที่ไม่มีจุดเปลี่ยนนะคะแต่ไม่ออกเดินทางสักทีนะคะเราก็จะไม่มองเห็นและก็ไม่มีทางเป็นหนึ่งเดียวดังนั้นหากเราเข้าใจ Universe เข้าใจจักรวาลเข้าใจคำสอนหรือเข้าใจตัวเองนะคะเราจะรู้ว่าเราจะยกแรงสั่นสะเทือนตัวเองอย่างไรจากมิติที่3ขึ้น4แล้วเข้า5เพื่อไปต่อมิติที่สูงขึ้นนั่นก็คือมากกว่ามิติที่12นะคะแล้วฝึกดวงวิญญาณดวงนี้ขึ้นสู่สภาวะเบาที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือมิติของแดนสุญญตาหรือนิพพานที่เรากำลังจะอยากจะเดินทางกันกลับบ้านนั่นแหละนะคะดังนั้นจิตของตัวเราทุกอย่างเดินทางมาจิตเนี่ยนะเป็นสภาวะที่ถ้าพูดถึงก็มันมาประกบกับวิญญาณเพราะมีวิญญาณจึงมีจิตนะคะมีวิญญาณจึงมีจิตดังนั้นการเข้าสู่มิติที่5คือเป็นมิติของจิตนะไม่ใช่มิติของคำพูด
ไม่ใช่มิติของเวลาไม่ใช่มิติของแนวเดียวแล้วนะคะแนวโค้งแนวกว้างแนวยาวแนวสูงเนี่ยเหล่านี้ยังเป็นมิติ1 2 3 4อยู่นะคะแต่มิติที่5นี่เป็นมิติของการเวลาแล้วเป็นมิติที่มีความเข้าใจในบุคคลที่อยู่ข้างหน้ามีความเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมของตัวเองนี่คือการเข้าไปสู่มิติที่5และเป็นการสำคัญเหมือนที่ท่านเมื่อกี้พูดนะคะพอจะทำอะไรขึ้นมาก็สำเร็จนะจะทำอะไรขึ้นมาก็ง่ายๆเกิดจากมิติในตัวเราเกิดการเปิดตัวเองแล้วนะคะแล้วก็สามารถตรวจสอบระบบพลังงานแล้วนะคะแล้วก็รู้ว่าเราสามารถผ่านช่อง Channel ของภาษาสากลจักรวาลนะคะแล้วไปเจอตัวเองรูปธรรมทางพลังงานเข้าใจตัวเองเป็นอย่างดีนะคะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปถึงตรงนั้นได้แล้วครูเชื่อว่าที่ผ่านมาที่เหลือเนี่ยต่อไปเนี่ยดวงวิญญาณดวงเนี้ยไม่ยากละสำหรับการเรียนรู้นะคะคำสอนหรือว่าปฏิบัตินะเพื่อให้เรามีสมาธินิ่งมากพอที่จะใช้แยกกายแยกจิตวิญญาณของเราตอนที่เราจะเดินทางกลับบ้านแดนสุญญตาไปนะคะเพราะอะไรเราจึงจะต้องพูดในสิ่งนี้นะแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของมิติต่างๆนะคะให้ทุกท่านฟังเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีในกายมนุษย์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราเป็นสิ่งที่สร้างปุ่มเหตุหลายๆสิ่งหลายอย่างตั้งแต่วิธีการคิดตั้งแต่ภาพความทรงจำในวัยเด็กตั้งแต่เรื่องราวที่เรากำลังพัฒนาศักยภาพของตนเองสิ่งเหล่านี้ที่เป็นมิติต่างๆตั้งแต่3 4 5นะคะเป็นมิติที่เกี่ยวข้องกับตัวเราจริงๆอย่าง 100%และเราจะเจอมันทุกๆวันรายวันเรายังไม่ใช่นักท่องตำราเรายังไม่ใช่นักที่เข้าป่าไปแล้วก็ไม่ได้มีชีวิตที่ดูแลครอบครัวเรายังมีลมหายใจเรายังมีสิ่งที่เราต้องแก้ไขเรายังมีสิ่งที่เราต้องดูแลดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่ซึ่งดวงวิญญาณดวงนี้จำเป็นจะต้องรู้แต่เมื่อรู้แล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้ดวงวิญญาณดวงนี้จะไปติดในฤทธิเดชปาฏิหาริย์นะคะหรืออะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างเขารู้เพื่อเขาจะยกตัวเองเนี่ยสู่การเดินทางกลับบ้านของเขานะคะดังนั้นหากเราเข้าใจแจ่มแจ้งและชัดในกระบวนการมิติพลังงานในตัวเราแล้วเราจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญและก็สำคัญต่อเราเมื่อเราเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัวของเราเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งไหนที่ใช่จะถูกดึงมาหาเราสิ่งไหนที่เป็นเส้นทางของดวงวิญญาณของเรานะก็จะเริ่มขยายทางให้กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะและประการสำคัญเลยสิ่งไหนที่ไม่ใช่ก็จะถูกผลักออกจากวงจรเราไปทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยนั่นแหละโดยมีเหตุการณ์เรื่องราวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยนะคะเดินทางมาแล้วก็มาแล้วก็ไปแล้วก็มาแบบนี้ชนิดที่ว่าบางครั้งเราก็ตั้งรับมันไว้ไม่ทันเหมือนกันนะคะหากว่าเราเนี่ยเข้าสู่มิติที่5ได้แล้วนะคะเราจะเข้าใจทันทีเลยว่าปัญญายาณในตัวเราที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากไหนนะส่วนใหญ่มันก็มาจากการต่อมิติเข้าไปเจอนะคะของเก่าของตัวเรานั่นเองนะคะเอาล่ะครูขออนุญาตนะตอบคำถามสักนิดหนึ่งนะคะผู้ที่เกิดสภาวะการเปิดมิติทางจิตวิญญาณนะคะที่เป็นอาการทุกข์สุดระหว่างผู้ที่เชื่อมต่อพลังงานสู่มิติที่5แล้วกับผู้ที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อมิติที่5การรู้และเข้าใจจะต่างกันไหมคะนะดังนี้จะต้องย้อนกลับไปหาผู้ที่ตั้งคำถามก่อนนะคะเมื่อท่านก่อนที่จะเข้าสู่มิติที่5และท่านเข้าสู่มิติที่5แล้วตัวท่านเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าอันเนี้ยท่านต้องตอบตัวเองได้นะคะตัวท่านเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะคะแล้วก็มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอันเนี้ยคุณจะต้องรู้ก่อนนะคะดังนั้นคนที่เข้าสู่มิติที่5กับคนที่ไม่เข้าสู่มิติที่5เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะอย่าง 100% ไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะหน้าตาเหมือนเดิมนะคะแต่นิสัยจิตสำนึกนะคะแล้วก็เรื่องราวต่างๆตั้งแต่วินาทีที่จะเดินต่อไม่เหมือนเดิมนะคะโดยประการสำคัญนะคะจะมีเทวดาประจำตัวกลับบ้านไปด้วย1 องค์นะคะดังนั้นเราจะรู้ตัวเราเองทันทีเลยว่านะคะเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเชิงมิติพลังงานได้อย่างไรเมื่อเข้าสู่มิติที่5แล้วคุณจะรู้นะสำหรับผู้ตั้งคำถามนะคะดังนั้นต้องกลับไปทำการบ้านให้กับตัวเองอย่างดีว่าก่อนที่คุณจะเข้าสู่มิติที่5แล้วคุณเจอมิติที่5แล้วนะคะอะไรในชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงบ้างนะถ้าผู้ตั้งคำถามชมไลฟ์อยู่นะคะพรุ่งนี้ส่งการบ้านของครูนะคะก่อนเวลา 11 นาฬิกานะจ๊ะ Telling กูรูนะคะข้อต่อมานะคะเมื่อวานเกิดพายุฝนนะคะตกลมแรงเพื่อนที่อยู่ด้วยกันจะตกใจมากและกลัวมากนะคะสิ่งที่เข้าไปฝังในจิตใต้สำนึกแล้วใช่ไหมจงรวยนะคะแล้วเขาสามารถเยียวยาตัวเองได้ไหมนะคะเสียงมันดังนะอาการตกใจก็เกิดขึ้นอารมณ์ค่ะนะคะสิ่งพวกนี้ไม่เข้าไปฝังในจิตใต้สำนึกหรอกนะจิตใต้สำนึกในส่วนใหญ่เนี่ยมันจะฝังเกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นความฝังใจ
นะดังนั้นคนที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องเนี่ยนะคะแล้วก็ตกใจเกิดพายุลมแรงเนี่ยเขาตกใจขนาดไหนตกใจถึงขั้นแบกโอ่งหนีไหมนะคะหรือว่าวิ่งลงน้ำหรือว่าปีนขึ้นต้นมะพร้าวต้องดูสภาวะการตกใจด้วยแต่ถ้าแบบว่า ตกใจอะไรเงี้ยนะก็เป็นสภาวะตกอกตกใจเพราะว่าสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวบ้างก็มีบ้างเนาะคนเรานะคะแต่ถ้าเกิดสภาวะตกใจปุ๊บเนี่ยนะคะแบกตุ่มวิ่งนะคะอันเนี้ยต้องเช็คดีๆละหรือว่าตกใจปุ๊บเนี่ยแล้วปีนขึ้นต้นมะพร้าวเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยต้องกลับมานั่งคุยกันแล้วว่าอะไรเข้าไปอยู่ในกระบวนการจิตใต้สำนึกของเขานะคะต้องตรวจเช็คให้ดีนะคะอะไรคือสิ่งที่ขัดขวางการเข้าสู่จิตวิญญาณของมนุษย์คะก็คือความไม่รู้ไงคะนะสิ่งที่ขัดขวางเนี่ยไม่ให้เข้าสู่จิตวิญญาณของตัวเองคือความไม่รู้แล้วก็อีกอย่างนึงคือรู้แล้ว มีอยู่2 อย่างนั่นเองคือรู้แล้วกับไม่รู้นะดังนั้นไอ้คำว่ารู้แล้วกับไม่รู้เนี่ยนะคะถ้าเกิดไม่นั่งมองดีๆเนี่ยไม่เข้าใจดีๆเนี่ยนะคะมันจะติดอยู่ในอัตราตัวตนมากเลยนะคะยิ่งฝึกยิ่งแข็งกร้าวยิ่งฝึกยิ่งแข็งกระด้างนะคะยิ่งฝึกยิ่งจิตไม่อ่อนนุ่มเนี่ยนะนั่นก็คือนี่แหละเป็นสิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้คนเข้าสู่มิติที่5ได้นะเราจะไม่พูดถึงว่าบารมีเขายังไม่พอนะบารมียังไม่พอนั่นก็สื่ออยู่ในกระบวนการของเขาเรียกว่ากุศลและจิตด้วยนะคะถ้าบารมียังไม่พอหรือว่าเจ้ากรรมในเวรนะถ้าภาษาของการปฏิบัติเจ้ากรรมในเวรเยอะอยู่เนี่ยพวกนี้ก็จะไม่อนุญาตให้ร่างนั้นเข้าสู่มิติที่5ได้นะคะเขาจะต้องต่อสู้กับตนเองอย่างหนักเหมือนกันเพื่อจะก้าวข้ามเส้นเมทริกเดิมเข้าสู่กระบวนการมิติที่5นะคะผมเปลี่ยนเป็นคนไม่อยากรวยนะครับแต่เงินมันหาง่ายขึ้นครับคืออยู่แบบไม่ลำบากเยี่ยมมากๆเลยเพราะว่าเป็นการคิดแบบว่าสวนกระแสพลังงานนะคะแบบไม่อยากรวยใช้ชีวิตแบบพอเพียงและอันอื่นก็วิ่งเข้ามาหานะถ้าการตั้งค่าแบบนี้ถือว่าใช้ได้ไหมสำหรับคุณอ่านนะครูถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าในขณะเดียวกันใจของเราตั้งค่าไปที่เราต้องการที่แบบว่าอยู่แบบพอเพียงอยู่แบบว่าเหลือเพราะเราอยู่แบบพอเพียงมันจะเพิ่มมันจะเพิ่มเข้าใจไหมคะว่าถ้าเราอยู่แบบเราอยากแปลว่าเราขาดแคลนอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากหมดเลยเราจะขาดแคลนแต่เราบอกเราโอเคกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราโอเคนะกับทุกอย่างที่เรามีนะเวลานี้บางสิ่งบางอย่างก็เข้ามาเพิ่มกับเราและในขณะเดียวกันไม่ว่าจะเงินน้อยหรือเงินมากอันเนี้ยมันยังเป็นอุปสงค์อุปทานนะแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนคุณได้จริงก็คือใจของคุณที่มันขยายตัวมันเองออกมาแล้วว่าฉันเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ฉันเข้าใจในทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะเวลานี้คือใจของเรามันหดนะใจหดแปลว่ามันไม่ฟุ้งไปมากกว่าเดิมมันไม่มันไม่ระเหยนะคะเก๋นะคะมันไม่ระเหยไปไหนต่อไหนมากนะผมทำงานอาทิตย์ละ2 ครั้งทำไมทำงานดีจังเลยครูขออนุญาตอ่านเป็นไอเดียและประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะผมทำงานอาทิตย์1 2 3 วันนะคะวันหนึ่งไม่ถึง4 ชั่วโมงครับเยี่ยมมากๆเลยถือว่าใช้จิตสำนึกปัจจุบันอย่างดีนะคะซึ่งทำให้เราเห็นเส้นทางของตัวเราเองได้ก็โอเคแล้วล่ะนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องเข้าแล้วล่ะมิติที่5ถ้าเข้าไปแล้วก็ดีละนะคะถือว่าโชคดีแล้วนะคะก็แสดงความดีใจด้วยนะคะดังนั้นคำว่าจิตหดเนี่ยก็คือมันเข้าใจอะไรได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเช่นถ้าเรามีห้องเล็กๆนะคะมีห้องเล็กๆเราหาของง่ายขึ้นนะแต่ถ้าเรามีห้องใหญ่ๆนะคะเราหาของยากขึ้นในขณะเดียวกันถ้าจิตมันเริ่มหดเวลาฟังคำสอนอะไรมันเข้าใจแต่ถ้าจิตมันกว้างมันขยายมากเกินไปเนี่ยเวลาเราฟังอะไรมันจะปรุงแต่งหรือว่ามันจะฟุ้งซ่านเนี่ยสำหรับคำว่าจิตหดนะคะเป็นอย่างไรที่เขาถามครูเมื่อวานนี้นะคะจิตวิญญาณจิตสัญชาตญาณนะคะฝึกฝนอย่างไรสามารถฝึกฝนเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่ผู้ตั้งคำถามไปดูในโน้ตนะคะในโน้ตจะมีพูดเกี่ยวกับเรื่องของจิตสัญชาตญาณอยู่นะคะดังนั้นท่านไปดูได้ว่ามันเอาไปใช้งานยังไงนะคะกิจวัตรประจำวันของผู้ที่ตื่นรู้มีลักษณะอย่างไรและเขาทำอะไรกันบ้างเพื่อรักษาระดับการตื่นรู้ในแต่ละวันให้เบิกบานอยู่เสมอนะคะครูต้องบอกก่อนสำหรับผู้ตั้งคำถามนี้นะคะอย่าตั้งคำถามไปว่ากิจวัตรประจำวันของผู้ที่ตื่นรู้มีลักษณะอย่างไรครูเคยบอกแล้วเพราะว่าจะทำให้เราเอาไปทำตามดังนั้นเราอยากรู้ว่าผู้ที่ตื่นรู้เป็นยังไงคุณฝึกค่ะแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้เองนะคะคุณต้องฝึกคุณจะรู้เองดังนั้นถ้าเราถามว่ากิจวัตรประจำวันของผู้ตื่นรู้ทำอย่างไรมีลักษณะแบบไหนแล้วถ้าครูอธิบายไปนะคะคุณเอาไปนั่งคิดแล้วก็ทำตามเขาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นการท่องตำรามันไม่ใช่การปฏิบัติแล้วเห็นได้ด้วยตัวเรานะดังนั้นถ้าเกิดเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองเนี่ยนะคะบางครั้งเราต้องดูสภาวะอาการของตัวเราว่าเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรมันมีอะไรดีขึ้นไหมสำหรับชีวิตของเรานะฮะกิจวัตรประจำวันของเราจะตื่นมาเป็นยังไงนะฮะครูจะบอกได้เลยว่าผู้ที่นะคะเขามีลักษณะเนี่ยการตื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยตั้งแต่ยังไม่หลับยังไม่ตื่นทุกวินาทีของเขาเนี่ยมีแต่เรื่องอย่างไรจะให้ดวงวิญญาณเนี้ยหลุดพ้นทุกลมหายใจมีแต่การจับอยู่กับสติทุกวิธีการคิดอะไรที่เป็นอุปสรรค
นะเข้าใจมันแล้ววางให้ได้เยอะที่สุดนะนั่นคือลักษณะนะของผู้ที่ตื่นรู้อยู่ตลอดเวลาคือผู้ที่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งยามกินยามนอนยามขี้ยามตดยามอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างทุกอย่างคือการฝึกปฏิบัติหมดเลยนั่นคือผู้ตื่นรู้นะผู้ที่เข้าใจในสภาวะของการตื่นแต่ถ้าเกิดอย่างเราเนี่ยเราจะมีเวลา15 นาทีนี้สำหรับการเรียนนะอีก10 นาทีมาเข้าห้องเรียนนะคะอีก2 ชั่วโมงหายก่อนนะคะนี่เนี่ยแล้วเป็นสภาวะของไม่ได้ฝึกนะเป็นสภาวะของการอะไรก็ไม่รู้นี่ยังไม่ใช่ผู้ตื่นนะถ้าผู้ตื่นทุกอย่างจะเป็นการฝึกหมดเลยทำงานก็คือการฝึกการเรียนก็คือการฝึกปัญหาก็คือการฝึกนะคะหัวเราะก็ฝึกร้องไห้ก็ฝึกนะคะเข้าห้องน้ำก็ฝึกกินข้าวก็ฝึกทุกอย่างค่ะทุกวินาทีคือการฝึกทั้งหมดนั่นคือจิตใจจิตวิญญาณที่ตื่นแล้วไม่หลับตื่นนะคะดังนั้นหากเราหลับตื่นอยู่เราจะมีเวลาของตัวเอง15 นาทีนี้2 ชั่วโมงนี้ไม่ดูมือถือวันนี้ทั้งวันทำงานเนี่ยนะแล้วก็อยากจะบรรลุอยากจะไปไกลๆไหนงั้นก็ไม่รู้นะคะแล้วก็อีกประมาณ10 นาทีแวบมาเช็คมือถือนิดหน่อยนะคะหลับตาดีดสติ๊กเกอร์ไลน์อันนึงเหมือนว่ารู้แล้วแต่ไม่รู้เลยนะคะแล้วก็กลับไปต่อแล้วตอนเย็นมาก็กินข้าวซะนะคะแล้วก็นอนแล้วก็ทำอะไรต่อไม่อะไรไปแล้วก็อยากจะตื่นอยากจะบรรลุเนี่ยอย่างเงี้ยขี้เกียจนะมันก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วอะไรอีกสัก1 คำถามนะคะก่อนมาเกิดเราบอกว่าเรามีพันธสัญญานะคะเราจะมาแก้ไขภารกิจที่เราได้สร้างไว้พอมาเกิดแล้วเราลืมเรื่องราวนะคะแล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าเรามีพันธสัญญาที่เราจะต้องมาแก้ไขได้อย่างไรนี่เข้าสู่อจินไตยแล้วนะยิ่งคิดยิ่งบ้านะคะบอกได้เลยว่าเราจะไปรู้ทำไมคะว่าเรามาเพื่อแก้ไขพันธสัญญาเราก็ดูปัจจุบันเราสิว่าเรามีปัญหากับใครบ้างเราทุกข์ใจกับเรื่องอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขให้มันดีซะนะคะเราไม่ต้องไปรู้ว่าเราเคยทำอะไรมานั่นคุณกำลังจะเข้าไปลื้อไฟล์ในกระบวนการจิตใต้สำนึกของคุณซึ่งมันจะทำให้คุณเป็นบ้าสิ่งที่มันจะเป็นโรคอจินไตยที่เขาไม่เข้าไปคุยกันหรือว่าไม่เข้าไปพูดกัน1เลยเรื่องของโลกนี้โลกหน้า2เรื่องของกรรมนะคะคุณจะไปย้อนมันว่ากรรมคุณเกิดเป็นใครต่อมีอะไรมาเนี่ยนะฮะไม่บ้าก็ประสาท2 อย่างเพราะว่าคุณไม่มีทางระลึกได้หมดอะค่ะเราเอาปัจจุบันนี้ก็พอแล้วนะคะว่าปัจจุบันเนี้ยคุณเจอเหตุการณ์อะไรมันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตและเพราะอะไรมันจึงเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้และเราก็แก้ไปวันพรุ่งนี้ก็พอแล้วไม่ต้องไปหาเหตุอีกแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะไปข้างหน้าได้เหรอนั่นคือคุณกำลังจะกลับไปอดีตคุณกำลังจะเอาดวงจิตดวงนี้กลับไปดูอดีตว่าอดีตคุณเคยเป็นใครต่อใครครูทุกวันนี้ครูยังดูไม่ได้เลยครูยังไม่ตาทิพย์ขนาดนั้นเลยนะคะเพราะว่ามันไม่รู้จะไปดูทำอะไรนะคะไม่รู้มันจะไปค้นหาอะไรนะคะแต่กับการที่ไปดูเรื่องราวในอดีตนะถ้าคุณสมมติว่าคุณจิตแข็งแล้วก็บารมีคุณสูงเงี้ยหรือว่าดวงวิญญาณของคุณเนี่ยบ่มเพาะมาจนชนิดที่ว่าชาติเนี้ยมันจะบรรลุแล้วหรือว่าหลุดแล้วอย่างเงี้ยเข้าใจแล้วอย่างเงี้ยนะถ้าคุณไปย้อนได้1 ชาติครูคิดว่าคุณจะไปทำอะไรต่อกับชาตินั้นสมมติว่าคุณไปลื้อเข้ามาได้ว่าแฟนของคุณเป็นสามีของครูสมมุติอย่างเงี้ยนะคุณระลึกได้ว่าแฟนของครูเป็นแฟนของพี่แตนอย่างเงี้ยเป็นไอ้ขั้วและไอ้ขั้วเป็นแฟนเก่าของคุณอย่างเงี้ยแล้วคุณจะไปทำอะไรได้คุณจำได้ไอ้ขั้วจำไม่ได้อันนี้คือยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างว่าถ้าเรารู้ในพันธสัญญาอันเดิมเราจะไปทำอะไรกับมันถ้าเรารู้ว่าเรากลับไปทำอะไรกับมันไม่ได้เราแค่ดูปัจจุบันของเราวันนี้ว่าเรื่องบริเวณรอบตัวเราเนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่อึดอัดไหมซึ่งบางอย่างมันไม่ได้เกี่ยวกับกรรมเสมอไปมันเกี่ยวกับความคิดด้วยนะคะพอความคิดของเราไม่กระจ่างความคิดของเรากลับไปกลับมาหรือว่าความคิดของเราไม่ชัดเจนกับมันก็มีผลส่งผลนะคะต่อกับตัวเราเองอย่างที่ครูบอกว่าจิตวิญญาณในตัวมนุษย์ที่จะให้แรงการสนับสนุนเขาไม่ได้บอกว่าเราทำอะไรไว้ในอดีตแล้วมันจะต้องมารับแบบนั้นจิตวิญญาณคือเราทำแบบไหนนะเราจะได้รับผลในสิ่งที่เรากระทำถ้าเราทำดีเราจะได้รับผลในสิ่งที่เราทำดีนะณปัจจุบันนั้นแหละนะเราไม่ต้องไปนั่งลื้อเลยว่าเรื่องราวในพันธสัญญาเก่าๆของเราเนี่ยมีเป็นใครและเพราะอะไรนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปอยากเป็นด้วยนะว่าอยากจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นแบบนี้เพราะว่ามันจะกลายเป็นเรื่องปรุงแต่งหมดเลยซึ่งความปรุงแต่งใดๆก็ดีไม่ได้มีเหตุผลที่สนับสนุนค่ะให้กับดวงวิญญาณดวงนี้ตื่นรู้อะไรได้เลยนอกจากการเป็นสามชาเดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมากลับหน้ากลับหลังอยู่แบบนั้นนะซึ่งไม่มีเวลาหรอกค่ะที่เราจะใช้พลังงานในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยไปจดจำเรื่องราวในอดีตเพื่อที่จะมาแก้ไขพันธสัญญาในอนาคตเขาเอาปัจจุบันกันทั้งนั้นแหละนะคะปัจจุบันทั้งนั้นแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยมาเลย
พร้อมละไม่หลบไม่หลีกไม่หนีไม่กลัวด้วยนะคะอยู่กับปัจจุบันเข้าใจแล้วก็มันมีอะไรเกิดขึ้นมานะคะแก้ไขมันณเวลานั้นเพื่อทำโมฆะกรรมของตัวเองซะแล้วก็ก้าวเข้าสู่ชแนลที่สูงขึ้นนั้นหากเรารู้จักคลื่นสนามพลังงานนะคะว่าสนามพลังงานต่ำหรือ low vibration เนี่ยลักษณะมันเป็นเช่นไรที่แบบว่าไม่สามารถที่จะดึงดูดอะไรได้เลยก็คือความโกรธหรือแม้แต่กระทั่งใดๆต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเราแล้วรวมถึงเนี่ยการคิดย้อนไปย้อนมาแบบนี้อีกนะคะอันนี้ก็คือจะทำให้คลื่นสนามพลังงานเราต่ำลงได้เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังจิตย้อนกลับไปดูเรื่องราวอะไรเลยเกี่ยวกับอดีตนะคะแต่ปล่อยให้มันผุดออกมาบ้างเวลาเรานั่งสมาธิเวลาเรานั่งปฏิบัติธรรมหรือใดๆแล้วมันมีอะไรแวบๆออกมานะคะแล้วเราก็ไม่ต้องไปหาต่อว่ามันจะไปอะไรต่อเพราะว่ามันไม่มีทางค่ะต่อจิ๊กซอว์เนี่ยในเรื่องที่เกิดจากมันอาจจะเป็นเรื่องจริงนะคะแต่มันไม่ใช่ความจริงเข้าใจไหมคะมันอาจจะเป็นเรื่องจริงแต่มันอาจไม่ใช่ความจริงมันไม่ใช่ความจริงมันคือเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณแต่มันไม่ใช่ความจริงที่มันจับต้องได้ดังนั้นต้องระวังนะคะในสิ่งที่เราพยายามจะใช้พลังจิตเนี่ยในการย้อนกลับไปดูเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะเพื่อแก้ไขพันธสัญญาของตนเองนะคะจากเมื่อก่อนเวลาปลูกต้นไม้หรือถอนหญ้าปลูกนะคะก็คือปลูกถอนก็คือถอนไม่ใส่ใจในความรู้สึกในการทำลงไปถึงแม้จะลดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะต้นไม้ก็ตายหมดค่ะแต่พอปัจจุบันเนี่ยรู้สึกได้ว่ามีความใส่ใจมากขึ้นมีความสุขใจเบานะคะกับการได้ขุดดินถอนหญ้าปลูกอะไรก็เริ่มรอดแล้วค่ะแบบนี้เรียกว่าเราจิตละเอียดขึ้นไหมคะไม่เกี่ยวกันนะคะจิตละเอียดหรือไม่จิตละเอียดไม่เกี่ยวกับการปลูกหญ้านะคะดังนั้นแปลว่าสิ่งที่เราปลูกหญ้าแต่ก่อนเราปลูกหญ้าไม่ขึ้นและตอนนี้เราปลูกหญ้ามากยิ่งขึ้นนะอาจจะทำให้พลังในตัวเราบางอย่างนะคะพลังในตัวเราบางอย่างเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าเราเข้าใจตัวเองนะเราเย็นมากยิ่งขึ้นเหล่านี้น่าจะกระแสของพลังงานมากกว่าไม่ใช่จิตนะกระแสพลังงานในตัวเราเช่นสมัยก่อนเราอาจจะเป็นพวกเลือดร้อนนะคะใครพูดอะไรหน่อยนึงเราอยากยกขาแล้วแต่ตอนนี้คือเลือดของเราเนี่ยมันสงบมากขึ้นเซลล์บางเซลล์เนี่ยมันรู้สึกมันได้รับพลังงานดีๆแล้วพอได้รับพลังงานดีๆจากธาตุในตัวเราสัมผัสต้นไม้ซึ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะซึ่งสมัยก่อนเราแค่เอามือไปใกล้เนี่ยมันตายพึบเลยนะคะแต่ณเวลานี้พอเราไปใกล้ๆตัวเขาละนะคะเราไปจับเขาเนี่ยหรือว่าเราปลูกเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาตอบสนองกับพลังงานในตัวเรานะคะดังนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่จิตละเอียดแต่มันเป็นพลังงานในตัวเรานะคะที่เราเนี่ยใส่สิ่งดีๆเข้าไปในกระบวนการเซลล์ของเราใส่ความรู้บางอย่างเข้าไปในกระบวนการวิญญาณในตัวเรานะจนวิญญาณของเราเนี่ยเขาเริ่มเข้าใจแล้วก็จิตใจของเราก็เริ่มนุ่มมากยิ่งขึ้นนะไม่จิตละเอียดนะกับความนุ่มของสภาวะพลังงาน2อันเนี้ยไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าครูจะฝึกจิตละเอียดเนี่ยนะครูคงไปนั่งปลูกต้นไม้แบบทั้งวันเลยนะปลูกต้นไม้ทั้งวันแล้วเพื่อให้ต้นไม้มันขึ้นอย่างนั้นแหละค่ะอันนี้ฟังดูเหตุผลเนี่ยไม่ค่อยจะเข้ากันนะคะกับนักฝึกฝนสักเท่าไหร่นักนะคะดังนั้นการที่เราสามารถปลูกต้นไม้ได้แล้วแต่ก่อนปลูกไม่ได้คือว่าลักษณะของ power ลักษณะของอารมณ์ลักษณะของพลังงานในตัวเรามากกว่าที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าฟังจากการสร้างคำถามขึ้นมาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานในตัวเองขึ้นนะในระดับดีในระดับหนึ่งเลยนะคะเอาละขออนุญาตตอบอีกสักหนึ่งคำถามนะคะเวลาเรานั่งสมาธิไปนานๆจิตเริ่มนิ่งนะคะแต่พอมีเสียงเล็กน้อยเราไปจับเสียงจนเกิดอาการตกใจนะครับควรแก้ยังไงดีครับนะคะแค่รู้อย่างเดียวนะทุกคนเป็นเหมือนกันหมดค่ะเวลาจิตมันเบาอย่างที่กูบอกไงจิตเนี่ยมันเป็นสภาวะพลังงานบวกสูงมันเบามากนะคะด้วยมีความบวกสูงมันจึงเคลื่อนย้ายได้ง่ายอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยมันไปแล้วอะไรนิดหน่อยพยายามจะส่องแล้วว่าเฮ้ยมันคือเสียงอะไรนี่เวลาเรานั่งกันไปแล้วเราได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกักแล้วเราคิดว่าผีหลอกเนี่ยนะคะมันเกิดจากต้นตอตรงนั้นคือจิตเนี่ยมันไปรับแรงสั่นสะเทือนได้ไวพอมารับแรงสั่นสะเทือนได้ไวมันก็ปรุงต่อว่ามันเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นนี่เกิดขึ้นมานะอย่างเช่นนี้เหมือนกันนะคะเช่นนี้คำถามเนี้ยนะเวลาเรานั่งเนี่ยจิตของเราเริ่มนิ่งแต่พอมีเสียงเล็กน้อยเราไปจับเสียงนั้นก็คือเราไปดูมันเราเอาจิตไปดูมันว่าเสียงนั้นอ่ะมันคืออะไรนะจริงๆแล้วมันควรจะแค่รู้ไม่ใช่ไปตามดูเพราะเราไปตามดูมันก็จะปรุงมันจะเป็นเสียงแก้วหรือเปล่าหรือผีมาหรือแมวหรืออะไรต่อไม่ได้มันจะปรุงต่อนะคะในลักษณะของความคิดในมโนของตัวเราในมโนวิญญาณในตัวเราในสังขารน่ะมันจะเกิดการปรุงเกิดขึ้นดังนั้นพอเราได้ยินแ
ก๊กหนึ่งคือจิตมันอยู่แล้วนะคะพอเรานั่งพอมันยังไม่เข้าฐานมันอะนะคะเวลามันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเลยมันแบบตกใจแล้วนิดหน่อยก็ตกใจแล้วนะเวลานั่งอยู่ในเรื่องใน Angel Spirit นี่เวลานั่งอยู่ครูปรบมือแค่นิดเดียวเนี่ยบางคนเนี่ยเทิมเลยนะบางคนเริ่มนิ่งนะแรกๆอาจเทิมมั่งนะคะเพราะว่าล่องลอยไปไหนก็ไม่รู้นะคะวิญญาณไปตามห้างสรรพสินค้าแล้วก็ท้องทะเลนะไปไกลมากเลยนะคะแต่บางคนเนี่ยอยู่กับปัจจุบันเนี่ยปบแค่นี้นะก็ไม่ลุกละนะคะก็เริ่มดีขึ้นนะดังนั้นเราต้องเอาตัวจิตของตัวเราเนี่ยอยู่กับตัวเองนะคะเมื่อเราเจออะไรดังๆอย่าไปส่องดูว่ามันเป็นอะไรพอส่องปุ๊บเนี่ยมันจะปรุงขึ้นต่อในสังขารอย่างนั้นสักแต่แค่รู้เท่านั้นนะคะพอเราเริ่มรู้แล้วมันก็จะเริ่มเข้าใจและก็ปลอดภัยในการฝึกฝนและปฏิบัติได้มากยิ่งขึ้นการนั่งสมาธิไม่ได้ช่วยนะคะทำให้ไม่ได้นั่งเพื่อนะให้เราเห็นดวงดาวดวงตะวันหรือแม้แต่กระทั่งนรกสวรรค์การนั่งสมาธินี้นั่งเพื่อให้เราสงบนั่งเพื่อให้เราเอาทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่โหมดของความนิ่งในตัวมันเองได้และมันจะเขาเรียกว่าอะไรไปแยกตัวมันว่าอันนี้คือแยกกายแยกจิตแยกความคิดแยกตัวเองไปนะแล้วเราจะเห็นว่าสภาวะเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในตัวของเราเนี่ยไอ้ตัวไหนนะมันเล่นกิจกรรมอยู่ซึ่งครูก็เคยบอกว่ามันมีอยู่ประมาณ4ตัวด้วยกันในตัวเรานะคะมันก็มีตัวกูตัวรู้ตัวดูตัวโง่มีอยู่4ตัวใหญ่ๆเลยในตัวของตัวเราเองดังนั้นหากเรานั่งสมาธิก็คือสักแต่ดูการเคลื่อนไหวของตัวเองดังนั้นเมื่อมันเห็นนะสภาวะอึดอัดหลายๆอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นอารมณ์ในตัวเรานะที่มันเกิดการเคลื่อนไหวนะในสภาวะของการที่เรานั่งสมาธินั่นเองนะคะครูขออนุญาตนะอ่านข้อความนะสักนิดหนึ่งนะเมื่อสักครู่นี้นะคะแค่รู้เท่านั้นอย่าไปสอดส่องปรุงเลยนะคะจากปูนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีผู้ที่มีหัวใจแห่งความตื่นรู้และยิ่งใหญ่ทุกคนนะคะเพราะวิญญาณเข้าใจจิตก็เข้าใจถูกต้องค่ะนะคะเพราะว่าวิญญาณกับจิตนี่มันพ่วงกันอยู่นะคะเป็นเหมือนข้าวนะกับเปลือกข้าวนะถ้ามีจิตนะก็มีวิญญาณนะคะดังนั้นนักเรียนที่เชื่อมสนามพลังงานเข้าสู่มิติที่5แล้วคือการแยกระหว่างข้าวกับเปลือกข้าวออกจากกันนะ2อันเนี้ยนะมันจะไม่มีทางเข้ามาประกบกันเป็นเม็ดเนี้ยได้ละเพราะมันถูกแยกออกจากกันไปแล้วนะคะดังนั้นการที่คุณจะไปไหนไม่ได้ก็คือคุณพยายามที่จะเอาตัวเองนะมารวมไอ้ตัวเนี้ยเข้าหากันเหมือนเดิมนะคะและหรือบางคนก็เข้าใจว่าเราแยกออกกันไปแล้วคงบรรลุไปไหนต่อไหนแล้วแหละนะคะอันนี้คือก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่รู้อยู่ดีนะคะเข้ามิติที่5ทำไงครับนะคะครูบอกนะมี2อย่างนะคะ1คือการตัดสินใจนะคะ2คือการสั่นสะเทือนระดับสูงนะคะโดยการใช้จิตสำนึกของตัวเรานี่แหละเจาะเข้าไปในกระบวนการจิตใต้สำนึกและข้อ3ค่ะถ้ามีเวลามาหาครูนะคะแต่ถ้าทำได้เองไม่ต้องมาค่ะทำไอที่บ้านได้เลยนะคะก็สามารถเข้าสู่มิติที่5ได้เช่นกันแล้วก็ตรวจสอบพลังงานได้ด้วยตนเองไปเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากตัวเรานะคะถ้าเกิดทำได้แล้วไม่ต้องมาหาครูก็ได้ค่ะนะคะสวัสดีคุณพกามาศด้วยแล้วก็ทุกคนนะคะครูขออนุญาตอ่านนะเหมือนโชคเข้าข้างผมตลอดเลยครับนะคะทุกอย่างมันราบรื่นง่ายดายในทุกเรื่องเลยครับเยี่ยมมากๆเลยนะคะเก่งนะคะสุดยอดมากๆเลยครูขออนุญาตอ่านเพราะว่าหน้าจอมือถือครูนะคะกับอะไรกับข้างล่างนี้มันเดินไปไม่พร้อมกันนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่ชมพร้อมกันออนไลน์ค่ำคืนนี้ทั่วโลกด้วยนะคะแค่รู้ถูกต้องค่ะจิตมีพลังงานบวกนะคะสูงเลยทำให้สายได้ง่ายใช่ค่ะนะคะมันมีพลังงานบวกสูงนะสายได้ง่ายเพราะจิตเบาก็แค่รู้ถูกต้องค่ะแค่รู้นะคะผมลงมาเกิดเพื่อมาทำความเข้าใจต่อโลกสมมุตินะโหยัดก้มนะแสงมันไม่ชัดเท่าไหร่นะคะที่ไม่เคยมีอยู่จริงอะไรเลยนั่นคือโรงละครแห่งจิตวิญญาณทุกๆเรื่องราวคือทางผ่านของจิตโอ้โหเยี่ยมมากๆเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยคุณชบาภัยอย่างนั้นคุณชบาภัยฟังครูรู้เรื่องแน่นอนนะคะเพราะว่าลงมาเกิดเพื่อมาทำความเข้าใจนี่เขาเริ่มสงสัยแล้วไงว่าเฮ้ยเรามาอยู่ร่างนี้ทำไมวะเราลงมาอยู่ในมนุษย์ทำไมละวะเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วแสดงว่าวิญญาณดวงเก่าๆนะเริ่มรู้จักตนเองไลฟ์เมื่อวานเนี่ยครูพูดนะเรื่องวิญญาณดวงเก่าแล้วลองหาฟังนะคะตอนนี้ปลูกต้นไม้งามมากๆเลยค่ะสุดยอดมากๆเลยนะคะช่วยให้โลกของเราน่าอยู่นะครูพยายามจะขออนุญาตไล่อ่านนะคะเมื่อก่อนก็เหมือนคนทั่วไปที่กังวลอนาคตค่ะแต่ตอนนี้ไม่เคยกังวลแล้วครับนะคะเหมือนมันมีความมั่นใจอยู่ลึกๆนะว่าทุกอย่างจะอยู่ข้างเรานะคะทุกสถานการณ์เลยครับเพราะที่ผ่านมาสถานการณ์มันพิสูจน์ว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับเก่งมากๆเลยนะคุณอ่านเนี่ย ELM นะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะขอให้มีพลังจิตใจนะที่สมบูรณ์และแข็งแรงค่ะมันจะผุดขึ้นมาเองนะคะถูกต้องเลยทุกท่านนะคะเอาละวันนี้เป็นอีก1วันนะคะกับเรื่องราวดีๆเนาะที่เรามีโอกาสได้เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะครั้งใหญ่ภายในของตัวเราดังนั้นทุกคนเป็นดวงวิญญาณ1ดวงนะคะแล้วก็เมื่อ
สนามพลังงานเอิร์ธมาเตอร์นะคะมาเตอร์เอิร์ธของตัวเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเกิดการสั่นสะเทือนนะคะในระดับสูงนะคะจิตวิญญาณของตัวเราในระดับลึกๆเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปพร้อมๆกันโดยอัตโนมัติอย่างแน่นอนนะคะและจากนี้ไปพวกเราจะได้รับการสั่นสะเทือนเหมือนเช่นคุณอุ่นคุณอั๋นถ้าคุณเรียกผิดขอประทานอภัยด้วยนะคะเพื่อที่จะรู้จักในสภาวะจิตวิญญาณของตนเองมากยิ่งขึ้นและเมื่อเรารู้จักตัวเราเองได้ดีแล้วนะคะสิ่งต่อไปก็คือเราก็ต้องหาทางเนี่ยเอาดวงวิญญาณดวงนี้กลับบ้านนะแต่ฟังตักทุกๆคนมาแล้วเนี่ยก็ใช้ชีวิตที่มีอยู่นี้อย่างสมดุลพลังงานและเข้าใจค่ะแล้วก็หาทางนะที่จะเจอตัวเราเองให้ได้นะคะการเข้าสู่มิติที่5อย่างที่ครูบอกว่านะคะเราจะรู้แล้วเราจะเข้าสู่มิติที่5ได้อย่างไรก็คือการตัดสินใจที่จะเข้าสู่มิติที่5นะคะแล้วก็การสั่นสะเทือนระดับสูงนะคะจากนะการกระทำจากจิตสำนึกในตัวเรานะคะเพื่อเข้าไปสู่ในกระบวนการจิตใต้สำนึกนะดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าท่านใดเนี่ยสามารถที่จะสั่นสะเทือนตัวเองเนี่ยนะคะเข้าไปสู่ในกระบวนการมิติที่5ได้สามารถทำได้เองได้เลยที่บ้านนะคะก็ขอให้ได้พบเจอค่ะตัวตนนะคะที่สูงเกินกว่าถูกแล้วครับคุณอ่านน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะจิตวิญญาณทั้งหลายค่ะที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยค่ะขอให้วันนี้เป็นอีก1วันนะคะมหัศจรรย์แห่งการตื่นรู้ค่ะพี่ว่าพี่เปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะคะสุดยอดนะถ้าท่านใดเปลี่ยนเยอะแล้วเปลี่ยนเยอะเลยใช่ไหมว่ารู้สึกว่าเราเปลี่ยนจากแบบว่าวรัญญาคนเก่าเนี่ยไปเยอะมากเลยนะตอนนี้เป็นวรัญญานะคะดวงวิญญาณดวงเดิมนั่นแหละนะแต่เขาเข้าใจค่ะทุกเรื่องราวในชีวิตมากยิ่งขึ้นค่ะส่งความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยนะวันนี้ขอให้1วันค่ะที่จิตวิญญาณทั้งหลายค่ะมีการเปลี่ยนแปลงตนเองได้อย่างสว่างกระจ่างและแจ้งด้วยค่ะขอบคุณนักรบแห่งแสงสว่างทั่วโลกค่ะขอบคุณไลท์วอล์กเกอร์นะทั้งหลายเลยค่ะขอบคุณชาวแสงค่ะนะคะมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างเดือนค่ะแล้วก็ทุกๆคนนะคะที่เดินทางมาเจอกันนะคะในห้องเรียน The Angel Spiritual ค่ะขอให้เราทุกคนมีความสุขค่ะแต่พี่จะไปหาครูไม่รับหรอกพี่วรัญญาส่งความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะสวัสดีนักเรียน The Angel Spiritual ออนไลน์ค่ะที่กำลังเดินทางเข้ามาชมตอนนี้ครูกำลังจะออกจากห้องแล้วนะคะก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นะขอบคุณนะคะสำหรับการกดติดตามนะในเพจ The Angel Spiritual ค่ะแล้วก็ใน YouTube Channel ด้วยนะขอให้เราทุกคนมีหัวใจแห่งความตื่นรู้ค่ะจากจิตวิญญาณของเราที่หลับไหลนะให้ตื่นในทุกๆวินาทีทุกเวลาค่ะที่เรามีโอกาสได้หายใจค่ะขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและปาฏิหาริย์นะคะเข้าสู่นะวิญญาณของเราทุกๆคนค่ะขอให้วิญญาณของข้าพเจ้ามีความสุขขอให้จิตวิญญาณของข้าพเจ้าครุประจำกายประจำจิตดวงนี้ช่วยสั่นสะเทือนให้ข้าพเจ้ามีหัวใจแห่งความตื่นรู้และยิ่งใหญ่ด้วยเถิดขอให้ดวงวิญญาณของข้าพเจ้าสามารถที่จะรับองค์ความรู้ทุกเรื่องราวได้อย่างเข้าใจขอให้ครูที่ดูแลจิตวิญญาณของข้าพเจ้านี้เป็นผู้ที่เปิดหนทางแสงสว่างให้แก่ดวงวิญญาณดวงนี้ด้วยค่ะขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีจิตใจเกษมเบิกบานมีความสุขค่ะถึงแม้จะเจอเรื่องราวทุกๆบ้างก็ขอให้ดวงวิญญาณของข้าพเจ้านี้เป็นผู้ที่เรียนรู้กับเรื่องราวบนโลกสมมุตินี้เหมือนที่คุณอ่านบอกนะคะเหมือนที่คุณสบายพรบอกด้วยนะคะขอให้ดวงวิญญาณของข้าพเจ้าค่ะได้มีโอกาสได้เรียนรู้ศิลปะแห่งจิตวิญญาณศิลปะแห่งความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ความผิดหวังบางครั้งเราอาจจะต้องบอกกับตัวเองว่าเวลาเราอกหักว่านี่คือเรื่องอกหักเหรอเนี่ยนี่คือฉันเงินไม่มีเหรอเนี่ยนี่คือฉันกำลังจะโดนออกจากงานเหรอเนี่ยนะบางครั้งต้องเรียนรู้แล้วบอกกับตัวเองบ้างว่าเฮ้ยบางทีต้องรู้มั่งนะว่าไม่ว่าอะไรก็ช่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องพูดกับตัวเองดังว่ามันเกิดขึ้นได้ด้วยเหรออะไรไม่เคยรู้เรียนรู้ที่จะรู้ค่ะแล้วอยู่กับมันค่ะให้เข้าใจด้วยทุกจังหวะเนี่ยของลมหายใจในตัวเราเนี่ยมีความหมายแล้วสำคัญมากๆเราแทบไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันไหมทุกๆวันนะของการเข้าสอนของ
ครูมีความสุขกับการที่มีจิตวิญญาณหลายๆดวงเดินทางมาพบเจอกันในห้องเรียนนี้อาจจะเข้าใจบ้างค่อยๆเข้าใจหรือว่าเข้าใจในเรื่องราวของตนเองอยู่แล้วเมื่อเรามานั่งรวมกันเมื่อเรามาอยู่ด้วยกันหรือว่าเรามานั่งชมกันเนี่ยทำให้พวกเรามีพลังงานเนี่ยเดินไปในทิศทางดวงเดียวกันเชื่อว่าในส่วนลึกๆของจิตใจพวกเราค่ะมีความรักความสวยงามซ่อนอยู่ลึกๆนะในดวงวิญญาณของเราอยู่แล้วค่ะแต่เราจะเอาค่ะความสวยงามในหัวใจและจิตวิญญาณของตัวเราเองออกมาได้อย่างไรนะคะอยู่ที่เราตัดสินใจที่จะเปิดเผยมิติพลังงานในตัวของตัวเราตัดสินใจค่ะที่จะก้าวเข้าสู่กระบวนการพลังงานเหล่านั้นได้นะคะปัจจุบันนี้ครูมีนักเรียนอยู่27รุ่นด้วยกันอย่างที่ครูบอกว่าการสอนครูแต่ละวันนะคะไม่ได้สอนเพื่อจะเลี้ยงใครให้ใครมาเข้าแคมป์เข้าคอร์สนะคะหากว่าครูไม่สะดวกใจรับนะคะครูก็ไม่ได้รับทุกคนนะดังนั้นสบายใจได้เลยนะคะเพราะว่าครูให้องค์ความรู้ข้อมูลทุกอย่างค่ะเป็นวิทยาทานที่มีประโยชน์นะคะสูงสุดต่อดวงวิญญาณของพวกเราทุกคนต่อจิตวิญญาณที่หลับไหลต่อครูรู้นะคะที่หลับไหลในตัวของตัวเราค่ะต่อให้คุณมีเงินเป็นพันล้านขนาดไหนค่ะคุณไม่สามารถซื้อจิตวิญญาณของคุณได้หรอกค่ะเช่นเดียวกันค่ะนะต่อคุณจะคิดว่านะครูสอนแต่ละวันเพื่อจะขายคอร์สค่ะถ้าครูไม่รับคุณสักอย่างหนึ่งนะมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะนะดังนั้นมาอยู่ที่การตัดสินใจมาอยู่ที่ความมุ่งมั่นและประการสำคัญค่ะสิ่งนี้ไม่สามารถปิดบังได้นั่นก็คืออยู่ที่บารมีเก่าค่ะต้นบุญของตัวคุณเองและก็บารมีขององค์เทวดาประจำตัวที่ดูแลจิตวิญญาณของตัวคุณเท่านั้นค่ะเหนือสิ่งอื่นใดมิติพลังงานเหล่านี้นะคะไม่ใช่มิตินะแห่งการแต่งเรื่องเล่าหรือว่าพูดไปเอาสนุกค่ะเพราะว่ามันเกี่ยวข้องค่ะกับชีวิตและจิตวิญญาณของพวกเราทุกคนนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะของการเกิดขึ้น1ครั้งของดวงวิญญาณ1ดวงนะในพันธสัญญานะคะของตัวเขาเองนะต่ำๆก็คือประมาณ 60,000 ล้านปีโลกนะของดวงวิญญาณดวงนี้ในการเวียนว่ายตายเกิดนะคะในสังสารวัฏหรือในพัทธกัปต่างๆนะคะไม่ว่าเราจะหาทางให้ตัวเองมีความสุขอย่างไรนะคะอย่าลืมนะที่จะเริ่มศึกษาชีวิตและจิตวิญญาณของตัวเราเองตั้งแต่วินาทีนี้แล้วนะคะเพราะว่าเราแทบจะไม่รู้เลยนะว่าพรุ่งนี้นะคะและชาติหน้าอันไหนมันจะมาก่อนกันนะขอให้ทุกๆอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเป็นศิลปะนะคะขององค์ความรู้ที่มีค่าสูงสุดดีกว่าต่อดวงวิญญาณดวงนี้ค่ะวันนี้นะอย่าลืมนั่งสมาธินะคะอย่างน้อยนะ12นาทีเป็นอย่างต่ำนะสำหรับคนนั่งเก่งๆนะคะจะนั่ง4-5 ชั่วโมงก็ดีมากๆเลยนะคะเพื่อให้เราเข้าสู่โหมดสภาวะนะคะการรู้จักตัวเราเองให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะวันนี้ขอส่งความสุขค่ะจากหัวใจที่ตื่นรู้และยิ่งใหญ่นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดเชิญออกไปให้จิตวิญญาณทั้งหลายที่หลับไหลได้มีโอกาสได้ตื่นรู้ค่ะด้วยรักจากหัวใจนะคะครูปุ้ยแม่ครูน้อยค่ะในห้องเรียน The Angel Spiritual ค่ะสวัสดีค่ะไป